พุทธบริษัทเราเจ้าข้าทุกท่านเชิญได้นะครับบนวิหารหรือว่าท่านใดจะทำบุญร่วมชะตารวมบูชาดวงชะตาปีเกิดก็กราบเรียนเชิญนะครับบนวิหารได้เลยนะครับเจอนะครับพระแม่ศรัทธาบูชาดวงชะตาปีเกิดได้เลยนะที่ตรงหน้าป้ายก็จะมีมีป้ายมีต้นปัจจัยนะครับบูชาชะตาปีเกิดได้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นตรงนี้อาจารย์เดี๋ยวท่านให้ผู้ศีลก่อนมันมาหมุนกันหมดละเรียนเชิญเลยนะครับท่านใดจะบูชาชะตาปีเกิดนักกษัตริย์ราศีปีเกิดนะครับนักกษัตริย์ราศีปีเกิดเรียนเชิญได้เรียนเชิญได้เลยบนวิหารหลวงเชิญเลยตอนนี้ท่านเจ้าคุณน้อยก็ขึ้นบนวิหารแล้วเดี๋ยวรอเวลามงคลก็จะได้เริ่มเข้าสู่พิธีการเรียนเชิญนะครับเชิญพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาท่านใดจะขึ้นมาฟังธรรมวันนี้กำหนดการที่ได้แจ้งไว้เริ่มเวลาประมาณ 17 นาฬิกามาลัยเก้าคือต้นปฐมบทในการฟังธรรมเทศมหาชาตินะครับสามเณรณัฐวุฒิชัยไสงามวัดโลกโมลี 18 นาฬิกามาลัยปลายพระประหลัดสุรศักดิ์โสภณจิตโตวัดโลกโมลี 19 นาฬิกาคาถาปันพระมหานารากรญาณยกูโลนะครับประเรียนธรรม7 ประโยควัดพระสิงห์วรมหาวิหาร 20 นาฬิกาอานิสงส์พระเวสสันดรท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ท่านดร.ดวงคำอภิวัตโนนะครับอาจจะได้แสดงธรรมเริ่มเวลาประมาณ 20 ทุ่มสำหรับวันพรุ่งนี้เริ่มเจ้าเพราะฉะนั้นคนใดที่อยู่บ้านไก่นอนกับอยู่ที่วัดโลกโมลีเลยวันพรุ่งนี้เริ่มเจ้าเริ่มตั้งแต่ 7 โมงเจ้ากันแรกคือทศพรนะครับพิมพ์ปานเวลา 8 นาฬิกาทานกันพักทรงโมเริ่มเวลาประมาณ 9 โมง 10 โมงกันนประเวศกันได้เปิดปีไหนจะได้เล่าให้ฟังแห่งครั้งหนึ่งแล้วก็ 11 นาฬิกากันชูโชค 12 นาฬิกาจุลปน 13 นาฬิกามหาปน 14 นาฬิกาการกุมารบัน 15 นาฬิกามัตสีนะครับ 16 นาฬิกาสักกบัน 17 นาฬิกามหาราช 18 นาฬิกา18 นาฬิกาชักกษัตริย์ 19 นาฬิกานครกันซาว2 ทุ่มอานิสงส์ทางประทีปวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการบูชาทางประทีปตีนกาวันเดือนยี่เปงรอบวัดโลกโมเลกับ1,999 ดวงเพราะฉะนั้นคนใดจะบูชาทางประทีปวันพรุ่งมาบูชาได้ที่วัดโลกโมเลได้เลยนะครับจากเจ้าหน้าที่จะได้นำมาจำหน่ายเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบูชาองค์พระบรมธาตุบูชาองค์พระพุทธปิมปาสารูปเจ้าในวัดโลกโมลีนะครับวันพรุ่งนี้ก็เริ่มเวลาประมาณ 20 ทุ่มอานิสงส์ทางประทีปนะครับแสดงพระธรรมเทศนาไปตัวศรัทธาก็จุดเทียนจุดทางประทีปบูชาไปตัวเป็นลำดับไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาแล้วอยู่ดังลุ่มหรือว่าอยู่ด้านล่างหรือว่าอยู่ในลานพระธาตุเจดีย์วัดโลกโมลีในลานพระธาตุก็มีโคมแขวนบูชาองค์พระบรมธาตุวัดโลกโมลีไปบูชาได้ที่กองอำนวยการเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
นะครับเรียบร้อยแล้วก็อธิษฐานต่อองค์พระบรมธาตุวันนี้ชื่อนามสกุลข้าเจ้ากับผมดิฉันมาถวายโคมก็ขอถวายแด่องค์พระบรมธาตุวัดโลกบุรีถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดโลกบุรีขอให้ดวงชะตาของข้าพเจ้าดิฉันก็ดีมีแต่ความสุขมีแต่ความสว่างไสวนะครับในปีหน้าปีนี้ปีหน้าปีต่อไปมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญด้วยเถิดนะครับอธิษฐานแล้วก็แขวนนะครับไปจนเสร็จสิ้นงานประเพณีเดือนยี่เป่งนะครับเพราะฉะนั้นเป็นประเพณีก็จะสืบสานวัฒนธรรมสืบสานประเพณีนะครับเป็นลำดับไปเพราะฉะนั้นคณะศรัทธาที่เดินทางมาแล้วเรียนเชิญนะครับเข้ามากราบองค์พระพุทธปฏิมาได้เข้ามาด้านในเลยนะครับเข้าไปเลยไปกราบขอพรพระพุทธสันติจิรบรมโลกนาถขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมงคลในโลกมงคลจักรวาลขอบังเกิดกับข้าพเจ้าด้วยเถิดเรียนเชิญครับเข้ามาได้เลยนะครับเรียนเชิญแล้วก็คนไหนจะบูชาดวงชะตาปีเกิดก็ด้านหน้าด้านป้ายเกิดปีไหนปัจจัยที่ป้ายอันนั้นนะครับไล่เป็นลำดับไปนะครับเชิญครับพ่อแม่ศรัทธาที่เข้ามาเที่ยวจอดรถขออนุญาตนะครับวันนี้การจราจรในวัดโลกบุรีอาจจะติดขัดเพราะฉะนั้นขออนุญาตจอดรถชิดไหลทางข้างใดข้างหนึ่งให้เรียบร้อยไม่จอดซ้อนคันไม่จอดขวางถนนเด็ดขาดนะครับรถจักรยานยนต์ขออนุญาตเข้าไปจอดด้านในนะครับขออนุญาตเข้าไปจอดด้านในด้วยรถจักรยานยนต์รถยนต์ก็จอดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเป็นลำดับไปนะครับเราช่วยกันวัดจะสวยเพราะศรัทธาช่วยกัดกวาดวัดสะอาดสวยสดหมดเศร้าหมองวัดจะเด่นเพราะประชามาประคองหากทั้งสองช่วยกันวัดมั่นคงช่วยกันนะครับช่วยกันบูชาชะตาปีราศีปีเกิดนักษัตริย์ราศีปีเกิดนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้เจ้าคนใดจะเอาผลไม้รากไม้มาร่วมเรียนเชิญได้นะครับคนเกิดปีคนเกิดปีชวดกันแรกคือทศพรมี19พระคาถาคนเกิดปีฉลูหิมพานต์134พระคาถาคนเกิดปีขานหรือปีเสือทานการ209พระคาถาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุเจ้าแฮนะครับวันประเวทมี54พระคาถาคนเกิดปีเถาะคนเกิดปีมะโรงกันว่ากันชูชกนะครับ79พระคาถาคนเกิดปีมะเสงจุลปน35พระคาถาคนเกิดปีมะเมียมหาปน80พระคาถาปีมะเมกุมารบันนะครับ101พระคาถาคนเกิดปีวอกพระธาตุประจำเปิดปีเกิดคือพระธาตุนครพนมมัตสี90พระคาถาละกาไก่คนเกิดปีกันธรรมประจำปีเกิดคือสักกบัน43พระคาถาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุลำพูนคนเกิดการปีจอ69พระคาถาการมหาราชนะครับพระเกศแก้วจุฬามณีคนเกิดปีหมูพระธาตุดอยตุงเป็นพระธาตุปีประจำปีเกิด36พระคาถาจักรพรรดินะครับนครกัน48พระคาถารวมชะตาปีเกิดทุกปีไล่มาตั้งแต่ชั่วฉลูขานทองมะโรงมะเสงมะเมียมะเมวอกลากาจอกุลนะครับ13ปีเกิดเรียนเชิญเลยนะครับปักได้เลยเกิดปีไหนแนะนำการปักปีนั้นบูชาอธิษฐานวันเดือนปีเกิดพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพุทธังอธิษฐามิธรรมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิพุทธังอาราธนานังธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิตถาคโตสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพะกัมมะประสิทธิสัพพะสิทธิประสิทธิเมสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตขอดวงชะตาปีเกิดของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคำว่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อมาหลับเมื่อตื่นข้อมาย่างเมื่อเตี้ยวข้อไม่รู้ไม่เห็นข้อนา108 900 พันประการขอให้มันลายหายออกไปด้วยเถิดโดยนะโมพุทธายะขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบารมีแห่งพระธรรมบารมีแห่งพระสงฆ์บารมีที่ปวงข้าพเจ้าได้มาบูชางานเทศมหาชาติวัดโลกบุรีขอเป็นดวงชะตาให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุศรัทธาที่อยู่บ้านที่ฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์หรือไลฟ์สดทาง YouTube ก็ดีวัดฝ่ายหินหรือวัดโลกโมลีไลฟ์สดก็ฟังไปวันพุธก็มาเจ้านะครับมาละโลกโมลีเช้าคือเริ่มตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าเริ่มเลยตามกำหนดการก็เริ่มเลย 7 โมงเช้านะครับเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงช่วงค่ำประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มสุดท้ายอานิสงส์ถางประทีปนะครับปูจาถางประทีปตีนกาปูจาพระเกศแก้วจุฬามณีปูจาองค์พระบรมธาตุวัดโลกโมลีปูจาพระธาตุประจำปีนักษัตริย์ราศีปีเกิดทุกพระบรมธาตุที่อยู่ในชุมพูทวีปลังกาทวีปในสยามประเทศล้านนาประเทศทุกองค์จะได้อัญเชิญมาเป็น9มาเป็นประถมมงคลให้กับศรัทธาทุกท่านสำหรับในจังหวัดเชียงใหม่มีพระธาตุบรมธาตุดอยสุเทพเป็นต้นเป็นประถมนะครับพระธาตุประจำเปิดคือคนเกิดปีมะเมวัดพระสิงห์คนเกิดปีมะโรงเป็นต้นนะครับตลอดจนถึงพระธาตุฮารีพุนชัยคนเกิดปีฉลูปีไก่เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวที่มีไกด์มาไกด์ก็แนะนำนะว่าวันนี้วัดโลกโมลีมีแสดงพระธรรมเทศนาหรือว่าตั้งธรรมหลวงคนเมืองหรือว่าตั้งธรรมหลวงคนไทยประเทศมหาชาตินะครับสืบสารประเพณียี่เป่งสืบสารประเพณีนะครับงานลอยกระทงนะครับเทศมหาชาติก็นิยมจะเทศในช่วงงานประเพณียี่เป่งของคนล้านนาเพื่อจะเทศประมาณเดือนยี่เป่งเดือนยี่เป่งก็คือเดือน12ใต้นะครับหรือว่าเดือนยี่เหนือนะครับมันมีลำดับกันหลายๆแบบหลายๆอย่างนะครับเป็นลำดับสืบไปนะครับเรียนเชิญนะครับตอนนี้ก็ถ่ายทอดไปด้วยนะครับท่านใดจะทำบุญก็ปักนะบูชาเอาเหลือเวลาอีกประมาณ8 นาทีก็จะเข้าเวลา5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นแล้วเชิญท่านใดจะท่านใดจะมาจุดเทียนบูชาท่านใดจะบูชาแล้วก็ที่เหลือที่ส่วนสำคัญในวัดโลกโมลีมีรูปเหมือนของพระนางจิรประภามหาเทวีอยู่ด้านหน้านะครับใกล้กับกุฏิพระเมืองเกต9นะครับไปขอพรพระนางได้นะครับเป็นอนุสาวรีย์รูปเหมือนพระองค์ท่านประดิษฐานเป็นที่กราบขอสักการะขอพรดีถีมงคลในเดือนยี่เป่งก็กราบขอพรนะครับเป็นมงคลกับชีวิตเป็นมงคลกับคณะศรัทธาทุกท่านเรียนเชิญนะครับเราช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาส่งเสริมวัฒนธรรมส่งเสริมประเพณีอันดีอันงามของเมืองเชียงใหม่ของคนล้านนาประเทศจังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองหนึ่งที่มีวัฒนธรรมมีวัดเยอะเป็นลำดับต้นๆของประเทศนะครับเป็นวัดที่มีความสำคัญกับพระพุทธศาสนาเป็นที่สุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญท่านใดมาแล้วท่านใดอยู่ในอารามวัดโลกโมลีเชิญนะครับจะขึ้นมาบูชาธรรมจะขึ้นมาบูชาดวงชะตาราศีก็เชิญนะครับเชิญปักได้อยู่นี่ต้นนี้ก็ปักได้นะครับบูชากันเทศกันธรรมเชิญครับรวมด้วยช่วยกันนะช่วยกันบูชาชะตาราศีปีเกิดร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำบุญส่งเสริมพระพุทธศาสนาทำบุญส่งเสริมวัฒนธรรมทำบุญส่งเสริมกิจกรรมส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับพระเวสสันดรเป็นพระชาติสุดท้ายขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยเสวยเกิดเป็นพระเวสสันดรนะครับท่านสละทุกอย่างตั้งบำเพ็ญเพียรทานนะบารมีคือการให้ทานเป็นที่สุดนะครับศีลบารมีคือการรักษาศีลเป็นที่สุดเนกขัมมะบารมีคือการปฏิบัติเป็นที่สุดนะครับสัจจะบารมีมีสัจจะเป็นที่สุดนะครับบารมี30ท่าขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือนามว่าพระสมณโคดมนะครับท่านเคยเกิดหรือว่าประสูติเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรก่อนที่มาจะได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะและตัดอนุตตรสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในพลกัปนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านใดจะมีความสำคัญท่านใดอยากตั้งผาธนาให้มีความสำคัญกับประวรพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาก็ตั้งผาธนาไว้นะทานบารมีคือการให้ทานนะครับศีลบารมีคือการรักษาศีลพระเวสสันดรเคยผนวดนะครับเป็นฤาษีไปประทับไปอยู่ในเขาวงกฏนะครับ
ปฏิบัติตั้งใจด้วยสัจจะบารมีสัจจะว่าจะถือศีลให้มั่นคงนะครับทานคือการให้ศีลให้บริจาคนะครับถวายทานลูกทานเมียทานราชรสทานสมบัติให้ทานทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับอธิษฐานบารมีอธิษฐานว่าขอให้ได้ไปเกิดให้ได้ไปมีอนาคตการขอได้ไปเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการด้วยเถิดอธิษฐานบารมี เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับตั้งสัจจะอธิษฐานว่าเราทำบุญวันนี้ขอตั้งสัจจะอธิษฐานว่าขอให้ได้ไปเกิดในสมัยภพภูมิขององค์พระศรีอริยเมตไตรในอนาคตการเบื้องหน้านู้นด้วยเถิดเพราะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยตรัสไว้ว่าครูบาอาจารย์ได้ดำริไว้ว่าท่านใดได้ฟังธรรมเทศมหาชาติครบ13 กันจะได้เป็นเสวยชาติในพระในพระศรีอริยเมตไตรจะได้มาบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้าลำดับองค์ที่5นะครับในพลกัปนี้นะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นในชาตินั้นเขาว่าเราไม่ต้องทำงานนะครับปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ไปเด็ดเอาในต้นกาลปะพฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นตั้งสัจจะอธิษฐานนะตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับใกล้เวลาแล้วนึกศรัทธานึกนิมนต์สามเณรณัฐวุฒิไสงามสำนักวัดโลกโมลีวัดโลกโมลีเป็นวัดนักเผยแผ่ด้วยพระสงฆ์สามเณรหลายรูปนะครับในวัดโลกโมลีเป็นพระนักเทศทั้งหมดนะครับมาเกิดจากวัดโลกโมลีอย่างไทยพระท่านพระปลัดพระสามเณรหลายรูปพระสงฆ์หลายรูปนะครับเกิดจากวัดโลกโมลีเป็นพระนักเทศหลายๆรูปอย่างตุ๊กปีฟกนี่ตอนนี้ไปเป็นเจ้าวาดอยู่วัดยางกวงอันนี้ก็นักเทศธรรมาทองนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธานิโมเชิญเลยเชิญขึ้นมาบนวิหารได้เลยขณะนี้ไว้เวลาแล้วเดี๋ยวได้ลำดับเบื้องต้นจะได้กราบราตนานิมนต์ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลนะครับท่านเจ้าคุณน้อยวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จะกราบราตนานิมนต์มันนั่งอย่างที่อาสนะรับรองก่อนหลังจากนั้นเราจะได้ไหว้พระเราจะได้กราบนิมนต์ท่านท่านเจ้าคุณน้อยคือพอคือศีลก่อนคือศีลเรียบร้อยกราบนิมนต์สามเณรขึ้นธรรมาสน์แล้วก้าวกับผมจะได้อาราธนานะครับวันนี้อาราธนายกยอคุณพระรัตนในเวรโอกาสอาราธนาพระเวสสันดรก่อนเราจะได้อาราธนาธรรมก่อนที่จะอาราธนาธรรมก่อนที่มนต์ท่านเจ้าคุณจุดเทียนส่องธรรมจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็อาราธนาธรรมขึ้นทำอะไรเก้าเป็นลำดับสืบไปนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ไปพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเราเจ้าข้าทุกท่านตั้งใจสาธุสาธุครับผมเดี๋ยวขึ้นมาเถอะเดี๋ยวก่อนไปห้องผู้จานก่อนลูกจานก็ได้ที่ตุงครับตุงชะตาราศีมีตังใดเอ่ยเอามาพวกเนาะวันพวกคนใดจะบูชาตุงบูชาชะตาราศีปีเกิดวันพวกมาบูชาตุงเงินตุงคำตุงสตางค์ตุงเงินเอามาบูชาได้วันพวกนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาละพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาพ่ออุ้ยพ่อเหมาะแม่ม่อนนิมพระคุณเจ้าสมณเณรเจ้าหลายๆตนหลายๆองค์นิมนต์ศรัทธาบูชานะช่วยกันนะครับวัดโลกโมลีที่เป็นวัดเก่าแท้ๆปีนี้มาพอก็ตกใจเสียหน่อยคนก็หายไปหลายๆท่านหลายๆคนเนาะเขาเพราะว่าบางท่านก็ไปเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ละหลายท่านหลายคนมันนึกถึงเสื่องใหม่ก่อนยกกลับไปสัก4 5 6 7 ปีโอ้นับนะครับวัดโลกโมลีสังเกตเตอร์เป็นหญิงทั้งนั้นแล้วก็เป็นเทวดางามทุกคน
พระนางจิรประภาเป็นแม่หญิงหรอเพราะฉะนั้นวัดโลกมลีเป็นวัดผู้หญิงสังเกตเตอคนใดมาวัดโลกมลีอยู่วัดโลกมลีอยู่ไปจะงามไปได้เลยสังเกตใครได้งามเมินมาอยู่วัดโลกมลีสวัสดีครับผมมาโอกาสพิเศษตั้งใจมาวันจริงจะกลับบ้านละมา2-3 วันก่อนโอ้มาได้วัดโลกมลีตั้งทำหลวงต้องอยู่มากุปีนึกไปนึกมาก็อยู่วัดโลกนี่มาเมินเหมือนกันเนาะวัดโลกมลีเมินช่วยกันนะครับตอนนี้ก็เวลาละ5 โมงแรงแล้วนะครับ5 โมงแรงแล้ววัดโลกมลีนี่หาไม่ยากกำแพงวัดตึงเหมือนไผ่เป็นกำแพงดินแดงนี่อิฐแดงเหมือนไผ่มีวัดเดียวในประเทศไทยวัดอื่นมันมีนะอิฐแดงนี่มันมีมันไม่ได้แปลงกันเพราะสมบัติประทาสีขาวมดยังศรัทธามาเลยครับเดี๋ยวได้เวลาแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงแรงแล้วเด้อนิมนต์ศรัทธาวันผู้คนใดจะบูชาตรงปีเกิดบูชาตรงเงินตรงทองวันผู้มาบูชาตอนนี้แบบบูชาเตื้อนะครับวันผู้ก่อนจะเริ่มลูกเต้าหลานเรียนอยู่บ้านคนใดมาได้มาเขียนชื่อมาด้วยมาเขียนตรงนะครับพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาเอาได้แล้วยังครับผม5 โมงแรงแล้วเนาะศรัทธาเรียนเจอเลยครับรถยนต์จอดแล้วขึ้นมาเลยรถยนต์จอดให้เป็นระเบียบนะวันพุธครับผมพวกเรือพระเจ้าครับพวกแรกเลยพวกนี้จุดเทียนส่งข้อบูชาดวงชะตาสตวง108วันพุธเริ่มวันนี้เอาว่าวันนี้ปฐมบทฟังต้นก่อนมาลัยเก้ามาลัยปลายกถาปานิสงส์พระเวสสันดรเนี่ยก่อนที่จะฟังธรรมถึงมด14 ปี13กันปฐมบทวันนี้มาลัยเก้าเพื่อจะเกินก็หรอแล้วก็คาถาปันพระเวสสันดรมี 1,000 พระคาถาเพราะฉะนั้นวันพุธเตรียมน้ำออกมาสักขวดน้อยคนน้อยๆเนี่ยเอามาใส่ในสลุงนี่คนละน้อยนะครับแล้ววันพรุ่งนี้เตะเรียบร้อยเอากลับบ้านไปละคนละขวดเอาไปพรมบ้านเพราะว่ามีพระคาถา 1,000 พระคาถาพอดีนะครับเนี่ยเป็นเคล็ดลับไปเอาไปอาบอย่าไปเจ็บปะไข้เราต้องกินเพราะว่ามันเป็นผสมไปละอย่างหมูน้ำอบน้ำหอมพ่องเอาไปอาบไปพรมบ้านไปพรมรถเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยผมย่าเยี่ยประจำเนี่ยเวลาแล้วเราปิดบ้านไปพรมบ้านอาบพ่องตึงบะเจ็บบะไข้บะนาวบะเมื่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยของดีอยู่ในสลุงฮะน้ำมนต์พันคาถานะครับเพราะฉะนั้นวันพุธแล้วก็วันพุธผลไม้ใครจะมาหอมจืนได้ส้มก็ได้กล้วยก็ได้อันยังก็ได้เอามาหอมกันหอมเรียบร้อยวันพุธมันเต้อย่างเรียบร้อยแมลงเรียบร้อยมันเซ็ตครบประกอบแจกกับพริกบ้านไปกินเป็นยาอายุวัฒนะนะครับกินแล้วก็ประเจ็บประไข้อธิษฐานนะครับผมที่3อายุปณิจะได้ละจะ60-70ละบ่เคยเจ็บบ่เคยไข้พ่อกินของวัดโอเต้นะทำไมผมเกินนี่เล่าให้ฟังเคล็ดลับเคยเดินทางไปทั่วประเทศหลายๆเจ้าไปเจอครูบาอาจารย์เนาะครูบาอาจารย์เพราะว่าของวัดน่ะมันของดีรู้ไหมทำไมของดีเพราะวัดเปิดสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นทุกวันปี365 วันคูณ2เป็น700 ป่ายเนาะเพราะฉะนั้นสวดตึงบะสวดเจ้าสวดแรงหรอของทุกอย่างน้ำก็ดีไอ้อย่างที่อยู่ในวัดมันถือว่าเป็นของวิเศษตอนที่เราจะกินต้องอธิษฐานนะอธิษฐานแล้วก็กินเบอเจ็บเบอไข้และที่สำคัญของในโลกนี้ไม่มีของฟรีไม่มีของฟรีเพราะฉะนั้นของที่มันแจกคือก็ดีทำบุญเห็นสักบาทก็ได้เพราะว่าเอาถวายของวัดของวาเขาซื้อเอาปู่เจ้าหรอกเอาไปเอาของฟรีบาท1ก็ได้5 บาทก็ได้10 บาทก็ได้แล้วแต่เอากลับบ้านก็จะกินอธิษฐานข้าเจ้าชื่อหยังนามสกุลกินแล้วก็ขอให้บาดเจ็บปะไข้บะเป็นหยังสุขภาพพลามัยขอให้แข็งแรงนะครับอันนี้เคล็ดลับ
เนี่ยครูบาอาจารย์เพื่อนถึงว่าไปหลอกอาจารย์ไปบอกนะของดีเนี่ยของวัดอ่ะเพราะฉะนั้นวัดเวลามีโรงทานก็กินแล้วก็อธิษฐานนะครับเป็นเชิญครับผมศรัทธาที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาบนวิหารได้เลยนะครับท่านใดจะสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเรียนเชิญนะครับขึ้นมาบนวิหารได้เลยนะครับบัดนี้งานเทศมหาชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับในเวลาอันเป็นมหามงคลเลิกแล้วกล่าวกับผมบัดนี้กราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพจะได้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยขอกราบอาราธนานิมนต์ครับผมเรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้นกราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณนะครับนั่งอย่างที่รับรองก่อนนะครับบัดนี้ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเราเจ้าข้าทุกท่านอันจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีเดชเมืองหัวเมืองเชียงใหม่สันฐานใหญ่กว้างตัดที่นี่พนมมือขึ้นเราจะได้กราบยังประบทพระบาทพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์องค์พระพุทธปิณปาสารูปเจ้านามว่าพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถองค์พระพุทธปฏิมาประจำวิหารหลวงโรงอุโบสถอารามวัดโลกโมลีนบน้อมกราบไหว้สาองค์พระพุทธปิณปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันธาปนาตั้งไว้ในอารามวัดโลกโมลีคือเป็นมังคละมงคลณมณฑลสถานนากาลบัดนี้กราบอิมินาสังกาเลนะอุทังอภิปูชยามาอิมินาสังกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสังฆาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภคะวันตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภคะวันโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิลำดับนี้ไปศรัทธาวัดโลกโมลีมาประเคนกันขอศีลก่อนครับผมแม่ยุพิละมุขครับเจอเลยครับแม่ประเคนกันขอศีลก่อนตั้งอกตั้งใจสมาทานศีลศีลคือข้อห้ามนบน้อมมาเป็นมงคลกับชีวิตเป็นมงคลกับตนกับตัว
นาการระบัดนี้สืบไปทุกท่านตั้งใจณบัดนี้มายังพันเตติสาลันเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปีมะยังพันเตติสาลันเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมายังพันเตติสาลันเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะทังสรณังคัจฉามิพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติต
ตัสมาสิลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุอาจารย์ที่ลั่นกองแห่งกรรมจะได้จุ่มโดมเทวดายกเอาคุณพระรัตนตรัยก่อนจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในภูเรื่องแรกโยสันเอสินโนวาลัมโพธิมุลเลมาลังสะเสนังมหันตันติวิจัยโยสัมโพธิมาขันชิวรานันตัญญาโนโลกุนตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังสาธุสาธุโอกาสามสิริวิสุทธามกุลตามปวัลโลโสอุดมบรมพุทธาทิลันตันนาไตผ่านแถวพระแก้วเจ้าตั้งสามปางการยังขีบานเรื่องลือเพื่อเกิดบารมีธรรมศีลปารมีไว้เป็นยอดขอดไว้กับตนกับตัวไปถูวาปาว่าใจถอดไตภาวะลอดไปเวียงแก้วยอดเนรปามในที่กาลบันดีก็หากเป็นวันดีนิทีอันละวิเศษเหตุว่าเป็นวันประเพณีเดือนยี่เป่งบันดีสันธาผู้ค้าทั้งหลายบัดนี้ก็ได้มาจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีใหญ่เมืองตันตินีมีใจไม่มีฟังธรรมมหาจารย์ดวงพระเสริฐเพื่อเกิดผลละบุญผู้ค้าทั้งหลายยังตีโคดาวโนสีปังธรรมมุนีไข่บอกไว้ว่าโหนในโลกตายสงสารใครสุขเจยบ้านอยู่เตียงเต้าบ่มีถูกเศร้าสิ่งใดกันว่าตายจากโลกลาได้หันหน้าพาอริสารอริยเมตไตรจงเป็นใสผ่านแผ่วแห่งผู้ค้าต่างหลายณโอกาสกาลบัดนี้สันธาผู้ค้าทั้งหลายก็มีความจมจือสู่อารามวัดโลกโมลีตตินีได้เอาธรรมดวงพระเสริฐมาพลละผู้เพื่อตามประเพณีมีตั้ง13กันเล่าบัดนี้ผู้ค้าต่างหลายเขามีความจมจื่นยินดีณโอกาสกาลบัดนี้แด่เติมสาธุสาธุโอกาสาบยังพันเตทุปามุภาลาจาตานังเวสันตลตานังสัพพวัตถุนานาตานังสัพปริวาลังสังคัสสะโอโนชยามาทุติยัมปีตาติยัมปีมยังพันเตทุปามุภาลาจตานังเวสันตลจาตังกังสัพพวัตถุนานาตานังสัพปริวาลันตานังอัมหากังทีคาลตังหิตายาสุขายายาวันนิพพานายาสังวันตันตุโนบัดนี้กันทวนแรกขอกราบราธนานิมนต์สามเณรณัฐวุฒิไสงามสำนักวัดโลกโมลีขึ้นสู่ธรรมาสแก้วทุกท่านนะครับพนมมือขึ้นนบน้อมเอาคุณแห่งพระรัตนตรัยคุณแห่งพระสัทธรรมคุณแห่งพระสงฆ์คำว่าคุณแห่งพระพุทธเจ้า56พระสัทธรรม38คุณแห่งพระสงฆ์14มหาตบะเดชะมงคล108ดิถีมงคลการสมัยณสำนักวัดโลกโมลีอารามใหญ่กว้างเดชเมืองหัวเมืองเชียงใหม่สันธานตัตินีบัดนี้ยกเอาสามเณรณัฐวุฒิไสงามสำนักวัดโลกโมลีขึ้นสู่ธรรมาสแก้วแล้วก้าวกระผมกราบราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าว่าพระอารามหลวงวัดโลกวัดดอยสุเทพราชวรวิหารเป็นประธานจุดเทียนส่องธรรมจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์คือโครงการระบัดนี้สืบไปเทียนเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมเทพเทวาฮักสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมื่นโลกธาตุจักรวาลเสื้อเมืองรักษาเสาหลักเมืองเสื้อวัดรักษาอารามวัดโลกโมลีลูกขาเทวดาอากาศเทวดาอินพรหมยมยักษ์พุทธนักน้ำยกอัญเชิญมาเป็นก้าวมาเป็นประธานณมณฑลพิธีณการระบัดนี้เจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมเทพเทวา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสือวัดเสือวาเทวดาอันสัญจรไปมาณอารามวัดโลกโมลีหัวเมืองเชียงใหม่แห่งนี้ณบัดนี้พระมาจโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชรีอัญชริวรังอายาจันทามสันติทาสัตตาปรัญชาชาติกาเทเสตุพมังอนุกัมปิมังประชังอาราธนังกาโลมังอันเจริญสุเทพเจ้าเจดีย์พระนางจิรประภามหาเทวีโลกไว้พระพุทธเลือลังสีกวนกาเมืองเฮยจุงมาอภิบาลกายอยู่ด้วยสวสดีใจโยใจโจกจังมองก่อนสุภเลิกมหาพรยิ่งแล้วลาภาจุงมาดอนตันตั้งหลายเฮยสุขเกษมผ่องแผ้วเลิศด้วยลาภาอายุยืนยิ่งร้อยวาสาวันนาผ่องโสภาเลิศล้วนสุขันยิ่งอัตตาตุกเมื่อยามเฮยพละกำลังทวนปราบได้หมู่ภัยมันยกมือ10 นิ้วต่างปวงมาลาของข้าพเจ้าจงมีแก่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์ประธานสงฆ์วัดโลกโมลีตลอดจนถึงท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองภิกษุสามเณรจุตนจุองค์บัวละมนขอเจริญพรยังคณะศรัทธาและมูลราชศรัทธาต่างหลายที่ปากันมานั่งอยู่ในควงสืบชะตานี้ก็ดีนั่งอยู่ต่างนอกก็ดีวันนี้นั้นสามเณรม่อนน้อยจักได้เอาธรรมปฐมมาลัยหรือมาลัยเก้าเนื่องในงานยี่เปงหรืองานลอยกระทง เนื้อธรรมจะเป็นจะได้นั้นญาติโยมสั้นท่านศรัทธาตั้นต่างหลายจงตั้งอกตั้งใจสดับรับฟัง นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะสารณมาหินิยังปุณตันเสทังนามิโตธรรมันจะสังขันจะนามิโตสัทธโวดุลาสัมปุลิสะตั้งลายตั้งหญิงใจหนุ่มเทาตั้งสัทธาเก้าเป็นประธานมีใจบานจืนจูมานั่งอยู่นานำจุงจักจำทวนทีเราจักจีจาขายยังมาไล่กันเก้าอันอาจารย์เจ้าหากนำมาบัดนี้แลนากีละดังเราจะกลูมานิไสปังเมื่อปฏิไว้สัพพัญญูตนเป็นคู่แก่โลกเพื่อเปิ้นโศกไปมานเข้าสู่นิพพานเวียงแก้วเมินลวงแล้วมาหลายวัฏายังมีพระมหาเถระเจ้าตนหนึ่งชื่อว่าเจ้าเทพมาลัยตะลงสินใสสะอาดจบจรัสอภิญญาอุปมาเพียบใดกับเจ้าที่ไวโมคคัลลนาก็สำลานยังจอดในอารามยอดเรืองงามในกำปนจนาเตต้องคงให้ทองตะวีปลังกาก็มีหั่นและนาอันว่าพระมหาเถระเจ้าตนนั้นโสติเตียนยอมโพดคุณนามีเมตตาจูปูยอมไปสู่อบายหันคนหลายทุกข์ยากด้วยกรรมวิบากนานาย่อมนำมากล่าวให้รู้ข่าวเถิงหูแห่งเจ้าจุมปูตะวีพี่น้องได้แจ้งสองหันใสลือมีใจเกิดซอยอุทิศสอเตยตานแผ่บุญตานเตือนตุ้มเฮือปนจากกลุ่มอบายได้พันภายกายภาคนี้เสียจากต่างแค้นได้สุขเย็นจืนจ้อยในปราสาทซอยเมืองสวรรค์คนลือนั้นอดเอาอันว่าพระมหาเถระเจ้าตะลงกุลมีอาลิกาญาและอาเตกะทิวสังยังมีในวันหนึ่งเล่ายามเจ้าลุงนั้นก็มีพระมหาเถระเจ้าสินใสวิเศษก็ออกจากเขตแดงตนเดินเต้วหนปินทิมบาทบ่ฮือขาดประเวณีตามประมุนีสั่งไว้บ่ฮือได้สูญหายยังมีใจคนหนึ่งโสดทุกข์ไล่โหดอนาถาเต้าลังสาอยู่เฝ้าเลี้ยงแม่เท่ามารดาวันนั้นมันมาสอดโพดไปลอดโบคลนีหันดอกนิลลบันดีแปดดอกพงบานบอกวังใสมันมีใจผ่องแผ้วเด็ดไว้แล้วนำมาแล้วลาไก่จะขึ้นสู่ยังตีอยู่เลื่อนตนเดินเตียวหนไต่เต้ามาปะใส่เจ้าเทพมาลัยมันมีใจจมจืนยกมือขึ้นเหนือหัวเอาดอกบัวแปดดอกพงกลีออกงามดีถวายลูกศิษย์พระมุนีแล้วก้มกล่าวอธิษฐานว่าเตชะตานแห่งข้าอย่าตำจ้าหายสูญขอให้เป็นบุญเตือมกำให้ลวงล้ำอนาถาเกิดไปนาขอให้ข้าเป็นดีความเครื่องขี่ญาลายอย่าให้ได้เล็งหันขอให้ปันไปลอดอมตะยอดเนลปานเดเตวาอันตินั่นพระมหาเตปมาลัยตนบุญกว้างก็กล่าวอ้างอนุโมทนาว่าเอวังหนตุดังนี้เป็นต้นว่าดุลาอุบาสกเคยหนุ่มเนาแม้นว่าเจ้าขนิ่งในภาคธนาได้จากต่างไว้
ว้จุ่มสมไฟใจหมายอย่าได้หายกาดก้อยจุ่มสมไฟห้อยมโนในแดเตอว่าอันแล้วเจ้าตนแก้วเตปะมาลัยก็เกิดใจลายปอกว่าจักเอาดอกดวงดีขันถ้ามีบ่พรไปไว้บ่อนแดนใดจักเอาไปอภิวาตีภาษาธนาคาถาเทศนาแลกเก้าหืดแก่เจ้าปัญจวัคคีหรือจักเอาดอกนี้ไปพังกีไปไว้ตีนิพพานอันว่าสถานนั้นใส่เราหาได้เคยไปควรเอาดอกใสสะอาดไปไว้พระธาตุจุฬามณีเป็นบุญมากเต้าแก่ใจศรัทธาตั้งหลายกันพิจารณาเมียนจอดเจ้าตนยอดเตปะมาลายยินมีใจจืนสู้ก็เข้าสู่จตุธาชักอภิญหารเบนบาทคืนอากาศแล้ววายเช่นกันใจก็รอถึงขวางยอดจุฬามณีอันงามดีใจจะในจันฟ้าตาวติงสาก็มีหันและนาว่าอันแล้วพระมหาเถรัญเจ้าตนบุญกว้างก่อนยอมมือต่างเนื้อหัวเอาดอกบัวงามอาจปูจาตาเจียงเทียนประทักษิณสามรอบขาโบนานนอบสามหนแล้วถอยตนโคดออกไปนั่งไปนอกสนามพอเจดีย์งามบ่เศร้าเป็นติไว้เกตเก้าพระมุนีก็มีวันนี้แลนาตถาในกาลานั้นเราอันว่าเต้าเป็นเจ้าอินตาก่อนนำเทวดามวลหมู่เข้ามาสู่สนามอัญจุลีงามอภิวาทปูจาพระมหาธาตุจุฬามณีประทักษิณดีเมียนแล้วเต้าตนแก้วอินตาก็แลตาไปลอดหันใส่ยอดเตปะมาลัยจิงเข้าไปนั่งไกยกมือไหวจะถามว่าข้าแด่เจ้าสินงามลายแลเจ้ามาแต่แดนใดจากไปในเตียวซอจริงมาลอดเมืองสวรรค์จุงไข่ปันบอกกล่าวหือลูกข่าวขี้ญาพระมหาเถรัญเจ้าก็ตอบกลับไปว่าเรามาไกลต่างนาจากโลกลาจุมปูเพื่อมาดูน้อมไว้ยังแก้วแก่นใต้จุฬามณีแล้วใครว่าที่ทำเราซึ่งเต้าเจ้าอินตาวาดูลามหาลาภสมปานอันนำนาอันว่าเทวดาตั้งหลายหลากเทวบุตรเลืองลายได้คงควายบุญไว้แต่โลกใต้จุมปูบุญนั่นจูส่งโยมาเกิดสู่สวรรค์ยังปากันมวลหมู่เข้ามาสู่สนามแห่งเจดีย์งามบ่อเศร้านกกลมเก่าปูนจาเป็นนิรันดร์มาจะใจบ่เว้นไว้นิกายเป็นสันใดบ่กายบ่รู้นายต่างบุญนั่นจะในเมื่อนั่นคุณอินตาตนองค์อาจก็ต้านถอยว่าเจียนจาว่าจากอุปมาเปรียบไว้คนโลกไตโลกีข้าวเปลือกมีแต่น้อยเต้าซ้ำปล่อยตุ่มวางมีใจจางขี้ข้านจุงมือยานกระทำการบ่ปอนนานแต่เราบ่มีเขาจะกินคนเตียวดินในโลกไตมีเขาใส่ถุงยาเป็นพี่เลี้ยงเมียลูกเต้าบ่มากเต้าทมนาก็อด
สาสัจใจหาเข้าไม่ล้อมสร้างไล่จอมติดต่อเข้าเพื่อก็มีมาบ่เครื่องกากันยากบ่ลำบากนานไปอุปมันเพียบไว้คือหาได้เทวดาลูกเต้าบ่มากทมเล่าขันนาลายหลากเทวบุตรมากนักนำได้กระทำบุญไว้แต่โลกใต้เมืองคนบุญบันดงจงกองมาเกิดในห้องขวางสวรรค์จริงปากันมวลหมู่เข้ามาสู่สนามแห่งเจดีย์ทัดเจ้านบก้มเก้าปูจาเหตุปรารถนาใครได้ยังบุญใหญ่ทมกองมาล้อมกองบุญเก่าหือมาเต้าหลวงลายได้สมหมายไฟห้อยบอกการก้อยเร็วไปเฮือบุญตนสั่งสู่โยขึ้นไปสู่เมืองเนลปานได้ตั้งอยู่เมินไปแม่นมีใจจมจืนสนุกตื่นใจจมอภิลมบอกขาดในปราสาทไพมานบ่ปากันมาไว้พระธาตุใหญ่ดวงดีนามีบุญแต่ก่อนเตียนย่อมอ่อนเบาบางกันบุญจางเสียงขาดย่อมก้อยกาดไปปันอยู่สวรรค์บ่จ้ายอมได้กล่าวลงไปว่าขอเจ้าสินใส่บุญใหญ่จุงลูกไว้ตามมีดังนี้เตอกันคุณอินตากล่าวเจ้าตนเตปะมาลายซ้ำทำไปแล้วเท่าว่านอนเนาพันเจ้าอาลิยเมตไตตนอยู่ในภาษาจันฟ้าอาตุสิตายังจากลงมาขับไว้ยังพระธาตุใหญ่จุฬามณีในวันนี้จะเลิกคุณอินตาเจ้าฟ้าก็ตอบตาใครคำว่านอคุณทำบุญกว้างยังอยู่ในสุติตาเตียนย่อมมาพร้อมพำวัน15 คำดีลีส่วนวาติทีวันนี้ใส่แม่น15 คำไข่เติงตานนอจอมทำบุญใหญ่เตียงมาไว้ปูนจาดังปกติมาลวงแล้วบ่ลาดแกล้วเสียใจในเมื่อพระมหาเถรัญเจ้าพงตานเล่าเจียนจากับคุณอินตาติลาดบ่ตันขาดว่าทีทัดนั้นยังมีเตวบุตรตนหนึ่งเรามีนางหนุ่มเน่ากัญญาสังขญาบ่น้อยได้100เป็นบริวารจืนจนบานจุปูเก่ามาสู่สนามแห่งเจดีย์งามประทาดเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าก็คันนิ่งใจเล่าในใจจริงจะใครทำข่าวซึ่งท่านเต้าอินตาว่าเทวบุตรมาก่อนนาแห่งนางฟ้าสวรรค์จันเนลปานแม่นนอจอมบุญกว้างมีชื่ออ้างว่าอริยเมตไตรคุณอินตาตอบถอยว่าบ่แม่นน้อยซอยจอมทำหากเป็นเทวบุตรสามัญแต่ใส่จากมาไว้ปูจายังพระจุฬามณีตามโอกาสเติงหันกันคุณสวรรค์กล่าวแล้วเจ้าตนแก้วเตปะมาลัยก็กล่าวไปแถมเล่าว่าจะเก่าปางหลังนาบุญสั่งนิสัยเทวบุตรใดกระทำมาข
อใครจะบอกกล่าวบอกฮื้อข่าวเล้วปันคุณสวรรค์ตนองค์อาจก็ต้านถอยว่าใครจะว่าแต่เดิมปางก่อนเมื่ออยู่บนเมืองคนเตว่าบุตรนิสัยทุกยากไล่เครื่องขี่คุณนางมีภายแพ้ตอดก่อนเข้าแก่ตัวกาอันบินมาทิ้งไกลบุญนั่นไล่ตัวตันมาเกิดสวรรค์ฝากฟ้าคงแหลงลาตาวติงสามีนางกัญญาบ่อนน้อยได้100เป็นบริวารดังโบราณว่าไว้คนโลกใต้ยิ่งใจมีใจภายเพื่อฮือตานแก่สตาดีละจานพระละทานนั้นใส่นับอ่านได้101ดิลีหากอันมีแต่เราดังกำกล่าวโบราณใจคนผ่านหิวหอดเอาเข้าต่อตานกาบุญนันนาจองห้อยมีนางฟ้า100เป็นบริวารอันวันเตวาบุตรทนนั้นมาหลอดแล้วที่ควงแก้วย่อจุรามณีก็จะลีน้อมไว้ทวนคบไว้3 หนแล้วนำตนคนออกไปนั่งไปนอกสนามทัพนั้นยังมีแต่ว่าบุตรตนมีนางนาสาวสันนมกวดอภิลมจมชื่นใน10,000เป็นบริวารก็มายังสันทานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูนจามหาเตละเจ้าบุญใหญ่ก็ทำเต้าไตอินตาวันเตวันดุจมาก่อนแห่งนางฟ้าสาวสีลัสมีบ่อเศร้าแม่นนอนเนาพระเจ้าเลือคุณอินตาตันต่อว่าบ่แม่นนอพระทศพลหากเป็นเตวบุตรตน1สายจากมาไว้ปุญจายังพระธาตุเจ้าดังเมื่อเก่าเดิมมาพระมหาเถระเจ้าเตปมาลายก็กล่าวคำไปแถมเล่าว่าจัดเก่าปางหลังนาบุญสั่งนั้นเตวบุตรได้กระทำมาคุณอินตาตอบต้องแจ้งส่งหันใส่ว่ามันเข็นใจยากไหลเกิดกลุ่มไตจุมปูไตตุ้มลายแหลนหือต่างเข้าแก่สามเณรกันดับเข็นเสียงจาดบุญบ่ขาดตัวตันมาเกิดสวรรค์จันทร์ฝากฟ้าคงแหลงลาตวติงสามีนางกัญญาหลายหลาก10,000หากเป็นบริวารดังโบราณว่าไว้ว่าคนโลกไตยิ่งใจสันทาภายเพื่อแผ่เฮือนตานแก่ผู้ทุจนผู้มีตนบ่เศร้ารักษาศีลเก่าคืนวันบุญอันนั้นหลายแล10,000แต่หากเป็นตลาเตวบุตรตนนั้นมาแล้วควงแก้วจุลามณีก็อันจุลีน้อมไว้ทุกโกไว้3 หนแล้วถอยตนบ่ไก่นั่งไปหันไตเจดีย์ทัดนั้นยังมีเตวบุตรตนมีนางได้3 หนเป็นบริวารก็มายังสถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาขันนิ่งใจในใจว่ายิ่งสงสัยบ่แล้วจริงถามเต้าตนแห่งแก้วอินตาวาเตวบุตรมาก่อนแ
แห่งนางฟ้าสาวสีลักษมีดีบ่เศร้าแม่นหอนเนาพระเจ้าคุณอินตาต้านต่อว่าบ่แม่นนอพระมุนีสังกามีบังเกิดเจ้าตนพาเสดเตปะมาลายก็ทำไปแถมเล่าว่าจะเก่าปังหลังนางบุญสั่งนั้นโสดได้มาโพยโตตันคุณสวรรค์ตอบทองว่าเมื่ออยู่ห้องปันตำปีสัทธามีลายหลากได้เลิกซากทรงสการโศกคนพาทันนาอยากไล่ได้เตียวไตตามทำเว้นจากกรรมบาปกานั้นโสดได้มาโพดโดยตานกันความหน้ามอลันนาก็ได้มาบังเกิดในจันฟ้าเลิศปลายบนนี่แหละนาเทวบุตรตนนั้นมาแล้วลอดควงแก้วจุลามณีก็อัญจุลีขับไว้ทวนคบไว้3 หนแล้วทอดตอยคอยออกไปนั่งไปนอกตามเปิงก็มียังมีแต่ว่าบุตรแถมตนหนึ่งใสมีนางฟ้าได้50,000เป็นบริวารก็เข้ายังลานประทาตเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าขันนิ่งใสสงสัยจริงจะใครถามข่าวซึ่งตานเต้าอินตาวันเตวันบุตรมาก่อนนาแห่งนางฟ้ากัญญาแม่นนอพุทธายอดซอยน้ำจืนจ้อยอริยเมตตาคุณอินตาตันต่อว่าบ่แม่นนอพระมุนีสังกาบ่มีแล้วเจ้าตนแก้วเตปะมาลายจริงทำไปแถมเราย้อนบุญเก่าสั่งจะจริงได้มาบังเกิดในจันฟ้าเลิศปลายบนคุณอินตนอยู่ฟ้าก่อนตอมตากรรมไปเมื่ออยู่ในโลกกว้างมีชื่ออ้างว่าสัทธาติสาลานจะเป็นคณินทาน้องเนาแห่งเต้าถูกขมณีเศร้าเวยปุลลีนั่งห้องในเขตต้องทวีปลังกามีสันทาผ่องแผ้วเจือกุลแก้วตั้ง3รักษาศีลงาม8 หากันความนาจากเมืองคนก็เอาตนมาเกิดจันฟ้าเลิศภายบนบัดนี้แลนาแต่ว่าบุตรตนนั้นมาแล้วลอดควงแก้วอารามก็อัญจุลีงามนอบไว้ทวนคบไว้3 หนแล้วทอดตนคนออกไปนาตามเปิงทัดนั้นยังมีแต่ว่าบุตรตนหนึ่งใสมีนางกัญญาได้60,000เป็นบริวารก็เข้ามายังสถานพันธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าขันนิ่งเล่าสงสัยจริงจะใครถามข่าวซึ่งท่านเต้าอินตาว่าเตวบุตรมาก่อนหน้านี้แห่งนางฟ้าสาวสีลักษณีบดีแม่นนอพันเจ้าคุณอินตาตอมถอยว่าบ่แม่นพันยอดซอยเจียงจีสังกาบ่มีเจ้าตนแก้วเตปะมาลัยก็ตามไปแถมเล่าว่าย้อนบุญเก่าสังจาจริงได้มาบังเกิดในจันฟ้าเลิศปลายบนคุณอินตนบุญกว้างก็กล่าวอ้างกำไป
ว่าเมื่ออยู่ในโลกกลางเป็นเจ้าจางภาภูลีเจืองทุกขามณีมียศใหญ่ภาพเสียงควายเต้าวีบหลังกามีสันทาเลิศแล้วในคุณแก้วตั้งสามเจตนางามบอนเศร้าทันอาวาสลาทันมังคาต่างไตทันเสียใส่ไข่จุอานการดับขันก้อยการชีวิตขาดเสียตนบุญบันดลมาเกิดในจันฟ้าเลิศตวติงสาเตวบุตรตนนั้นมาแล้วลอดขวงแก้วจุลมณีก็อัญจุลีข้าไว้ทวนคบไว้สามหนแล้วถอดตนคนออกไปภายนานอกตามเปิงก็มีวันหันและนาถัดนั้นยังมีแต่ว่าบุตรหนึ่งใสมีนางฟ้าได้70,000เป็นบริวารก็เข้ามายังสถานปันธาตุเพื่ออาภิวาทปุญจาพมหาเถรัญเจ้าคนิ่งเล่าสงสัยจริงจะใครถามข่าวซึ่งท่านเตาอินตาวันเทวาบุตรมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสวรรค์ลันสมีพันปิลาแม่นนอพระบาทสัพพัญโยคุณอินตาต้านต่อว่าบ่แม่นนอพระมุนีสังกามบ่มีเจ้าตนแก้วเตปับมาลัยก็กล่าวถึงไปแถมเล่าว่าย้อนบุญเก่าสั่งจะจริงได้มาบังเกิดในจันฟ้าเลิศควงสวรรค์จงใครปันบอกกล่าวบอกหูลูกข่าวเดิมมาคุณอินตาเจ้าฟ้าก็ตอบตามคำพายว่าเมื่ออยู่ในเตต้องคงเขตห้องปันจำปีมีสันทาบ่อเศร้าได้บวชเป็นเจ้าสามเณรตามหนแล้วต่อตนออกไปนั่งตามเปิงทัดนั้นยังมีตนหนึ่งใสมีนางฟ้าว่าได้80,000พระกถามมีบ่อนเลววานบ่อนเศร้าก็มายังสถานพันธาเพื่ออาภิวาทปูชาพระมหาเถรัญเจ้าก็หันเล่าสงสัยจริงจะใครถามว่าซึ่งท่านเต้าอินตาวันเตวัมบุตรมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวันสีลักษณีบ่มีสาวแม่นนอพันเจ้าคุณอินตาตันต่อว่ายังมีใจนอพระมุนีสังกามีบ่ขาดก็ถามเต้าติลาดอินตาว่าบุญสั่งจะจาดแล้วบอกลาดแก้วต้อยกันจริงได้พันมาเกิดในจันฟ้าเลิศปลายบนคุณอินตนบุญกว้างก็กล่าวอ้างกรรมไปว่าอยู่ในไตโลกทุกยากไรอนาถามีศรัทธาองค์อาจบ่ได้ใส่บาตรเตยาตานเต้าจาวานตานกล่าวล้อนเอิงเปล่าตักเตือนเจ้าเลือนตีไก่ลู่แจ้งไขว้สัญญาว่าพระกุมเขาลอดเลือนเจ้าต่างอะไรจุงไผ่พันวาวาดมาใส่บานเตยตานยังมีอภิคาหารเข้านามวัตถุพรหมปัจจัยมันจะไขเข้าจีแจ้งที่สัญญาบุญนั้นนาบ่พระกันตายจากเมืองโกนก
ก็เอาตนมาเกิดในจันฟ้าเลิศไปบนเทวบุตรตนนั้นมาแล้วลอดควงแก้วจุฬามณีก็อัญจุลีข้าไว้ทวนคบไว้3 หนแล้วถอยตนโคดออกไปภายนอกตามเปิงถัดนั้นยังมีเทวบุตรตนหนึ่งใสมีเทวกัญญาได้90,000เป็นบริวารก็เข้ามายังสถานปันธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าหันแล้วเราสงสัยจริงจะใครทำซึ่งตันเต้าอินตาวะเทวบุตรก่อนหน้าแม่นนอเจ้าฟ้าอริยเมตไตรคุณอินตาตันต่อว่ายังบ่แม่นนอมุนีสังกาบ่มีแล้วเจ้าตนแก้วเตปะมาลายก็จะใครถามว่าย้อนบุญเก่าสังจาปอเฮมาเกิดในจันฟ้าเลิศไปบนขุนอินตนอยู่ฟ้าก็ตอบตากรรมไปมันเกิดในเตต้องคงเขนห้องทวีปลังกามีศรัทธาใส่ผ่องแผ้วเจือขุนแก้วตั้ง3 เจตนางามสะอาดไปสู่พระธาตุเจียงจีเอาดอกกันนีกันดีน้อมไว้อันที่ทานไขว่ไปในเอาหัวใจตั้งไว้ตวมเตียงใต้ปูจาเอาเกศเกตเก้าแสนดอกกะลำมูลเอาไว้เอาบุญ2 เต้าโนนตั้งตานเต้นกลมไฟแป่งใจใสสะอาดปูจาท่าเจียงจีกันดับอินที่หมายโมจางโลกกว้างเมืองคนก็เอาตนมาเกิดจันฟ้าเลิศภายบนเทวบุตรตนนั้นมาแล้วลอดควงแก้วจุฬามณีก็อัญจุลีนำไว้ทวนคบไว้3 หนก็ถอยตนคนออกไปภายนอกตามเปิงถัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมตน1 ใสมีนางฟ้าได้110,000เป็นบริวารก็มายังสถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถรันเจ้าคณิงเราสงสัยจริงจะใครถามว่าสิ่งท่านเต้าอินตาวันเทวบุตรมาก่อนหน้าแห่งนาฟ้าสวรรค์จันทร์รัศมีผ่องแผ้วแม่นเจ้าตนแก้วอริยเมตไตรคุณอินตาตันต่อว่าบ่แม่นนอพระพุทธายังสังกะบ่แล้วเจ้าตนแก้วเตปั๊มมาลัยจริงใครกรรมไปทำเล่าว่าย้อนบุญเก่าสังจานำเฮมาบังเกิดในจันฟ้าเลิศไปบนขุนอินตนอยู่ฟ้าก็ตอบตาคายวันแต่เมื่อนานเมื่อก่อนเกิดอยู่เมืองบนคนทุกข์ทาลนกันยากบ่เว้นจากศีลธรรมใจบ่กระทำเฮิกหยาบเว้นจากบาปจุอันวันหนึ่งอันไปอาภิวาลาบดอนทรายหันทรายไหลเข้าพองแสงส่องต้องเอาใจมีวันไว้ว่าวาดว่าดังอัน
เป็นดังจัดเงินค่าจริงคนมากองก่อเฮือเป็นจอเจนดีศรัทธามีผ่องแผ้วน้อมไว้แล้วปูจากันมรณากอดใกล้ชีวิตขาดขายเสียตนบุญนั้นดลมาเกิดในจันฟ้าเลิศตะวะติงสาบัดนี้แหละนาเตวันบุตรตนนั้นมาแล้วลอดควงแก้วจุลามณีก็อัญจุลีน้อมไว้ทวนโคมไฟ3 หนแล้วทอนตนคนออกไปนั่งไปนาตามเพิงก็มีวันนั้นแหละนาเน้นทิตาขิญญา2 วันวิเศษจะห้องเหตุปฐมลัยผูกตนก็บางกมสมเลสะเลสาธุสาธุสาธุพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านบัดนี้กรรมการทูอาธรรมทั่วที่1มาลัยเก้าสมณเณรณัฐวุฒิไสงามสำนักวัดโลกโมลีได้เทศนาธรรมมลมนเรียบร้อยลำดับนี้ไปก้าวกับผมกับอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าว่าพระรามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับเป็นประธานบูชากันเทศกันธรรมนะครับกับรัตนานิมนต์กับศรัทธาทุกท่านพนมมือขึ้นสาธุพร้อมกันนะครับสาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปขอกราบนิมนต์คือปอนศรัทธาทุกท่านท่านใดมีน้ำหยาดน้ำว่ามีน้ำยาตั้งใจนบน้อมเอาจิตเป็นกุศลเอาใจเป็นมงคลณบัดนี้ครับศรัทธาตั้งใจหยาดน้ำ ยะถาวะลิวะหาปุลาภลิปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังหนตุดิลาอัจจในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสีสุภาพมังคละประเสริฐลำเลิศกว่าวันในยามตั้งหลายบัดนี้หมายมีท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลพร้อมคณะศรัทธาและมูลราชศรัทธาเจ้าทั้งหลายได้สละนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังเข้าป่าอาหารเข้าดวงดอกเข้าตอกดอกไม้ประตูปัจจัยและวัตถุไตรยตานก็ขอโยมทั้งหลายห่างไกลจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยเคราะห์เสนียดจันไรรับก็ขอมีเงินหมื่นนอนตื่นหือได้เงินแสนไม่คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาสมดังภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินาจันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังบุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลาสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัมปังอาปาลาทังมาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลาสาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปกันถูกทำถูกทุ่น2มาลัยปลายกราบนิมนต์ท่านพระประหลัดสุรเดชสุรศักดิ์โสภณจิตโตสุรศักดิ์โสภณจิตโตสำนักวัดโลกโมลีนะครับองค์แสดงพระธรรมเทศนาเป็นลำดับไปพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนที่ฟังรับฟังพระธรรมเทศนาอยู่ทางบ้าน 104.0 เมกะเฮิรตซ์ก็ดีนะครับฟังจากคลื่นอินเทอร์เน็ตวัดฝ่ายหินวัดโลกโมลีก็ดีตอนนี้มีการเผยแพร่พระพุทธศาสนาตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาตินะครับดังอารามวัดโลกโมลีวันนี้เป็นปฐมบท
เริ่มตั้งแต่เวลา5 โมงแมลงมาขณะนี้ไปแล้ว1 ท่วนทำมาลายเก้ามาลายปลายบัดนี้เป็นทำถูกท่วน2พ่อแม่พี่น้องวันพุธเรียนเจิญจวงตั้งแต่เมื่อเจ้า7 นาฬิกานะครับทศพรหิมปานทานาการวันประเวศชูโชคจุลปนมหาปนกุมารบันมัตสีสกบันมหาราชจักรสรรนครกันแล้วก็อานิสงส์ทางประทีปปูจาเตียนอยู่เต้นแก้วผมใส่เชื้อไปละพ่อแม่พี่น้องเรียนเจิญเนอปลูกทำท่วน2ท่านใดจะบูชาธรรมบูชากันเทศขึ้นมาได้นะครับเราช่วยการสืบสานวัฒนธรรมสืบสานประเพณีเปิ้นว่าไว้วัดจะสวยพอศรัทธาสวยปัดกวาดว่าสะอาดสวยสดพอสมอทุกปีสมานะครับขออนุญาตกันเทศเพื่อสัมมเนรก่อนครับผมกันเทศเอากรรมเปลี่ยนกันเทศใหม่นิมนต์สัมมเนรองค์ตักแสดงธรรมรับกันเทศจตุปัจจัยบูชากันเทศกันธรรมพ่อแม่ศรัทธาที่คืนมาบนวิหารท่านใดจะบูชาดวงชะตาราศีปีเกิดก็ปักได้นะครับที่ป้ายตั้งแต่อันแรกนะครับกันแรกทศพรคนเกิดปีชวดนะครับไล่มาหิมปาฉลูนะครับทานอาการคนปีเสือนะครับวันนประเวศคนเกิดปีเถาะชูโชคเกิดปีมะโรงปีมะเสงจุลปนมหาปนคนเกิดปีมะเมียมะแมกุมารบันนะครับเกิดปีแพะมะสีคนเกิดปีวอกสกบันละกาไก่นะครับก็ป้าปูจาไปเป็นการไปแล้วพวกนี้แล้วการแล้วงานจะได้โอกาสเว้นตานะครับเป็นลำดับสืบไปลำนี้ไปอัปปราสุรศักดิ์โสพนจิตโตสำนักวัดโลกบุรีนะครับเอาคันใดจะบูชากันเทศหอมกันเทศเจิญเนอที่แม่นะครับแม่สุพินละมดศรัทธาเก้าศรัทธาวัดโลกบุรีช่วยการคน5 บัตร10 บัตร100 บัตร10,000 บัตร100,000 บัตรให้หอมการบูชากันเทศบูชากันธรรมนะครับเราช่วยกันลำดับนี้ไปพ่อศรัทธาแม่ศรัทธาช่วยกันเด้อและเวลาเพื่อสิ่งไปมากรรมถูกต้องใส่ในเจ้าเขาเจ้าศรัทธาวัดโลกบุรีตั้งแต่ฟื้นวัดโลกบุรีมาเนี่ยช่วยกันหลาย10 ปีจุดเทียนแล้วเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนมเทวาฮักเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเทวดารักษาพระธาตุเจ้าเทวดารักษาควงแก้วเทวดารักษาอารามวัดโลกบุรีตั้งแต่เก่าก่อนมาบัดนี้ในเวลาอันเป็นมงคลแล้วเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนมเทวาฮักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื้อวาดเสื้อเมืองเสื้อวัดทำผูกท่วน2นะครับมาลัยปลายเมตตาพระคุณเจ้าได้แสดงพระธรรมเทศนาณบัดนี้พระมาจโรกาธิปติสหัมปติการอัญชรีจทิวรังอัยยานจันทามสันติทาสตาปาลัญชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชังขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแก่พระรัตนตรัยขอกราบถวายความเคารพไปยังครูบาอาจารย์ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์ท่านพระสิทธิวชิรานุกูล
ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์แห่งตนตัวแห่งข้าพเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรในวัดโลกโมลีสันธานที่นี่ด้วยความเคารพยิ่งขอเจริญพรไปยังคณะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาในขวางแก้วอารามวัดโลกโมลีสันธานที่นี่ได้เข้ามาตั้งจิตตั้งเจตนามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรจาดกซึ่งตนตัวแห่งอัตมภาพนั้นจักได้เทศนาในทุติยมาลัยก็คือธรรมเทศนาอันมีชื่อว่ามาลัยปายซึ่งต่อเนื่องจากองค์แสดงธรรมเทศนาผูกท่วนก่อนหน้าซึ่งมีเนื้อหาสาระจักกล่าวไปถึงพระศรีอริยเมตไตรผู้ใดที่ได้ฟังธรรมเทศน์ธรรมมหาจารย์นั้นครบถึงหมด13กันก็จะได้เกิดในสมัยของพระศรีอริยเมตไตรได้สะสมบุญกุศลไปบัดนี้ตนตัวแห่งข้าพเจ้าจักได้เทศนาทุติยมาลัยเป็นลำดับสืบต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตถาอริยเมตไตรโยโพธิสัตตุติสัตโวดุลาสะโพลิสัตทั้งหลายในเมื่อเทวโบตนมีบริวารได้แสนหนึ่งนางโยหันดังอันยามนั้นอันว่าพระอริยเมตไตรโพธิสัตว์เจ้าก็เสด็จเข้ามาโดยราศมีอันรุ่งเรืองไรงามมากนักยิ่งกว่าพระอาทิตย์ได้ปันดวงมีหมู่นางฟ้าและเทวบุตรหนุ่มทั้งหลายได้เส้นโกฏเป็นบริวารก็ถือเอาอย่างเครื่องบูชาคือคาถามาลาดอกไม้เพื่อจะมาไว้ปัตตจุลามณีอันว่ามาหลอดแล้วก็สักการะบูชายังพระมหาเจ้าแล้วเข้าไป
นั่งโยหนวันออกแห่งพระเกศแก้วจุฬามณีก็มีหันแลพระมหาเถรเจ้าเทพมาลัยหันแล้วก็ถามจึงเต้าตนแก้วอินตาว่าเทวโบตนนี้นาเม่นเป็นอาริยเมตไตรเจ้าจะลือคนอินตาตันต่อว่าเม่นเป็นนอสัพปัญโยเข้ามาโจติไกเบื่อจักไว้ปูจายังพระจุฬามณีมหาธาตุตามโอกาสตึงตันและนาพระมหาเถรเจ้าเทพมาลัยก็ใครจะทำข่าวว่าท่านเต้าอินตาวาเทวดาหลายหลากเทวบุตรมากเลือลายอันยันยายเป็นตานมาก่อนหน้าโพธิญาณมีอลังการสะอาดวันนาจัดเปิงเป่าเตรียมย่อมข่าวโจโพบุญไข่หูไปหลังว่านาบุญสั่งนั้นเล่าเตีเตียงเต้าต้อยมาคนอินตาตันกล่าวว่าเมื่ออยู่ด่านดาวปัตตภีรักษาสินดี85หือเสื้อผ้าเป็นตามตังอลังการเครื่องใจย่อมเลือกใส่ของข้าวดูเพิ่งเป่าสะอาดจริงพระธาตุตานบุญบันดาลส่งตุมพ้นจากลุ่มเมืองคนได้เกิดบนจันฟ้ามาก่อนหน้าโพธิญาณมีอลังการสะอาดวันนาจัดข่าวงามดังอีและนาพระมหาเถรเจ้าคนิ่งเล่าสงสัยซ้ำข้าไก่ถามข่าวซึ่งท่านเต้าอินตาวาเทวบุตรกัญญาหลายหลากเทวบุตรมากนำหน้ามากามข่าวติไกแห่งเจ้าบุญใหญ่นอโพธิญาณมีอลังการสะอาดวันนาจัดไล่เลืองเตรียมย่อมเลืองโจโพคุณไข่หูไปหลังว่านาบุญสั่งนั้นใส่สยองไข่โดยตานคุณสวรรค์ตันกล่าวว่าเมื่อดูด่านดาวปัทเวรักษาสินดี85เสื้อผ้าเป็นตานตั้มบริวารเครื่องใจย่อมเลือกใจของเหลืองโดลุ่งเลืองพ่องแผ่วโยกยืนแล้วตันไปกับตั้งใจคนก่อนพ้นจากจัดเป็นคนได้เอาตนมาเกิดในจันฟ้าเลือตุติตามากำข่าวติไกแห่งเจ้าบุญใหญ่นอโพธิญาณบัดนี้และนาพระมหาเถรเจ้า
สัมภกาวาเทวดูลาเทวบุตรเทวดาเมลัยหลากเทวบุตรมากเหลือหลายตั้งยังใหญ่ยังดองมากำไสนอพุทธามีพุทธาเสื้อผ้างามใจใจเปิ้งแปลงใจเตรียมแดงจูผู้พุ้นไข่หูไปหลังวัดนาบุญสั่งนั้นเล่าตีเตียนไตต้อยมาคนอินตาตันกล่าวว่าเมื่ออยู่ดันดาวปัตตพีหักษาสินดี85คือเสื้อผ้าเป็นตาลตั้งบริวารเครื่องใจยอมเลือกใจของแดงอันเปิงแปงจรักขอดโยกยืนยอดเตตานบุญบันดาลมาเกิดในจันฟ้าเลือสุติตามีพุทธาเครื่องใจแดงเสียงไฟดูงามได้มาตามยังใหญ่มากำไสนอพุทธาบัดนี้และนาพระมหาเต็นเจ้าซ้ำใครเล่าว่าเทวดูลาเทวดามีหลายหลากเทวบุตรมากนำนาอันตัวมาเป็นโบเนมเหอยู่ไปหลังแห่งนอพุทธติวายมีเครื่องใจนานาเขียวงามตาเจ้าผู้พ้นไข่หูไปหลังวานาบุญสั่งนั้นใส่สยองใจตัวตาลคนสวรรค์ตันกล่าวว่าหูข่าวตามเมว่าอยู่ปัตตภีโลกไตหักษาสินไว้ดีงามศรัทธาตามบ่อพรเสื้อผ้าผ่อนเป็นตาลตั้งบริวารเครื่องใจเลือกใจของเขียวบ่กึดเหนียวตันนี้มีใจที่ตันไปกับดับใจกลมก่อนพ้นจากจัดเป็นคนก็เอาตนมาเกิดในจันฟ้าเลือจุติตามีวัฏฏะเครื่องใจเขียวเสียงไฟดูงามดังนี้และนากับคนอินตากันแล้วเจ้าตนแก้วเทพมาลัยก็ตามไปแถมเราว่านอพุทธเจ้าโพธิญาณมีสมปานแต่ไทยสังก็ไว้สันดอยขอจะไก่บอกกล่าวหูข่าวขียาคนอินตาตอบเราว่าข้าได้เจ้าเจียนจีอุปมามีเป่งป้อยว่ากระต่ายน้อยสามมานมีใจหานไข่โหเล่งไปสู่กงกาเอายังขาอันสันก็ยังดันวงวายใส่จักยังไปรอดห้องถึงพุ่นต้องนัดเดวารอนจักมีอย่างใด
แถมประการหนึ่งใส่อุปมาดังจะตัวตาหากวอดออกล่าสอดดงตันบ่อาจพันขึ้นลอดเธอจริงยอดดอยผาอุปมาแต่ไทยจ้าแถวไว้สันใดอุปมาดังคานเป็นเจ้าฟ้าคงสวรรค์จะไข่ปันเก่าอ้างวานาบุญควางนำนาแห่งนอพุทธาที่ไว้เฮือเสียงไฟหรือมีค่าแต่เจ้าเจียมจีบุญใหญ่อันว่านอพาที่ไว้อาลิยาเมตไตตนจักไปบังเกิดเป็นตนประเสริฐใบโลนใดก็ตามบนเลยหลากปาระมีมากนำนาปั้มเป่งมาเมินแก่นับอ่านแต่สิพกอาสงไขย้ำไปเส้นมหากรรมเหมือนแต่โสดดีลีปารมีน้อยใหญ่ปัวระมวลไข่จุปาการมหาตานหาสิ่งปัวระมวลยิ่งจุอันได้ยกยืนปั่นเสื้อผ้าตั้งจางมามัวควายเงินคำราบไว้โยกยืนไว้ไปตานโบกเตรียมใจประคอดสระต้องเตตานเมียเจียงคานจุนจอยสระปล่อยตันไปศรัทธาใส่ไฟสระเลือดเนื้อกายาตั้งหูตาตับปอสระรอเตตานมีใจบ้านผ่องแผ้วสละชีวิตแล้วตันไปบ่อาจไฟก้าวอ้างปาละมีกว้างนำนาแห่งนอพุทธาบุญใหญ่หูเสียงไฟตามเมฆแต่เจ้าเจียงจีจุนจอยบัดนี้นอพายอดซอยมุนีมีปาระมีแก่แล้วถ้านั่งเต้นแก่ตรัสปัญโยเลนากับหุ่นอินตาติลาดเก่าเสียงขาสุกรรมว่าอันนอคุณทำตนองค์อาจคือเจ้าจอมราชอริยเมตไตรก็เสด็จไปบ่จะนั่งสองหน้ากองตาแห่งพระมหาเถระเจ้านบไว้เราเจียงถามว่าข้าแต่เจ้าสีงามเลยแลเจ้าก็มาแดดเด่นได้จักไปไหนมานี่ขอก้าวจี้ตามมีแต่เธอว่าอันตีนั้นพระมหาเถระเจ้าก็ตามใครเจอว่าดูลาเจ้าละจนองค์อาจเจียงการมีสมปานไล่ลาเฮานี้มาจากจุมโปเพื่อมาดูนกไว้ยังพระเจ้าจุลามณีตั้งยามดีมาลอดได้ปายอดองค์คำบัดนี้และนาอันว่าอริยเมตไตรโพธิสัตว์เจ้า
ก็ตันเล่าโพจาว่ามโนสาลุมไทยตั้งหน่อใหญ่ยิ่งใจตั้งหลวงหลายมวลหมู่มีภาวะอยู่สันได้พระมหาเถรเจ้าก็เคยคำกล่าวว่าคนอยู่ดันดาวปัตตพีพองมั่งมีหลวงหลายพ้องตกยากบ่ลายหลังพ่องใดไต่ต่ำทำคนสุขนำมีน้อยคนต่ำก้อยมีหลายจุ้งยิงใจโลกไตพองรูปขี้ไล่กาลีพองรูปงามดีจันเลือกะตำบนเพกความขอกล่าวอ้างใครมาว่ามหาเถรละเจ้าก็ต่างใครจะว่าพ่องมีใจพ่องแผ้วสร้างบุญแล้วหลายพักการพ่องใจหานหือหาบก็ตำบาปตาโลนพ้องใจบนมีน้อยคนใจถ้อยมีหลายและนาหนอพุทธาเป็นเจ้าซ้ำถามเราต้วยไปว่าบนอันใดนั้นไซอันคนน้อยใหญ่ยิ่งใจได้ขวัญควายสร้างก่อสืบติดต่อต้วยมาคนนาน้อยใหญ่ผาทนาไว้สันได้จูจะใครบอกกล่าวฮือหูข่าวตามมีแต่เตือนว่าอันเตนั้นพามหาเถรละเจ้าเตปะมาไลก็ไก่กำไปบ่จ้าว่าคนรุ่มฟ้ายิงใจกะตำบนหลายมากวางตามไฟอ่างเจตนาพ่องสร้างมักกะตั้งใจปลูกต้นไม้เป็นตาลสร้างวิหารอาวาสศาลาบาทโกติวาตุมีโยกยื่นโดยใจจมจื่นเจยบานพ่องเหือตาลข้าวน้ำปัจจัยพั่มของกินพ่องหักษาศีลเจอใจคนหลุมไตยิ่งใจก็ตามบนหลวงหลายต่างตามไฟอ้างศรัทธาตามผาดกันนาคำเจ้าว่าเมื่อมหาราชเจ้าลงไปโปรดเว้นนาได้สักโลกคือพ้นทุกโศกเครื่องขีขอบนมีใดไกลใดนบไว้ฟังธรรมคนนำน้อยใหญ่ผาดนาไว้สันได้ดังนี้และนากันบามหาเถรละเจ้ากล่าวแล้วเจ้าหนอแก้วอริยเมตไตรยินมีใจชื่นจอยจริงกล่าวถ้อยคำว่าเม่นคนนำน้อยใหญ่ผาทนาไว้จอมกามมักไว้หันยังคาในเมื่อนาไปลูนโจงก็ตำบนวิเศษตามกาลเขตมีมาคือฟังธรรมยังมหาเวสันตลาจาโลกาใดหือใดวันหนึ่งไฟสุดไปโดยเครื่องตั้งหลายตามเหตุคือปฏิปันดวงดอกบัวหลวงปันดอกวางเป็นถาดจันทร์ของปวบดอกเดิน
ผากตบซ่อนยังพอวางเป็นบ่อเป็นกองกาสะร้องหอมยิงแต่ละสิ่งปันอานใส่เนื้อขันตั้งไว้เตียนน้อยได้ช่วยจนตุงจอดตุงล้อมมาลายปันหนึ่งหากเป็นตาลแล้วลิงดายาพรเข้าปันก้อนดีงามลำดับตามขบควายแล้วนบไว้ปูจาลาตนาพาเตยังมหาเวสสันดรอ่านป้าวอนล่วงลายกาถามากนั้นถึงปันคืนกับวันนั้นใส่เฮเมียนใส่ไข่สุดไปการคนตั้งหลายน้อยใหญ่ก็ตามได้ตามทำดังอ่านกำเล่ากล่าวหือหูข่าวขี้ยาเที่ยวสมปรารถนาควายหอยก็กันก้อยแผ่พันจักใดปันตัวคาในเมื่อวันหน้าปลายโลนบ่อย่างจะเล่นนาส่วนโคนฝูงใดใจหยาบก็ตำบาปน้ำหน้าคืออนันตริยกรรมหาสิ่งกรรมอันหนักยิ่งเหลือหลายบ่มีหมายใดภาคพ้นเสียจากอเวจีคือคนมิจฉาทิฏฐิมืดบอดบ่แจ้งสอดกองธรรมคนใจดำมาหาวใดประมาทตำบนคนตาบนอยากจะบาปกาหลวงลายคนยิงใจนั้นใส่บ่หันได้ตึงตันบ่อาจหันและยังขาดเมื่อวันอาไปโลนและนาพระมหาตินเจ้าก็ตั้งเล่าพุทธเจ้าว่ามหาตินเจ้าตนพระเสดจากลมไปเกิดเป็นสัพพัญโยสองคนโจผู้โลกไตส่วนเสียงไฟอินทพรหมเมื่อนั้นนอพุทธาตอบถอยว่าพายอดซอยโคตมีมุนีอังตั้งศาสนาดีเมียนไว้5 ปันปีไว้เป็นตาเมื่อศาสนาสุดซอยคนจักถอยน้ำนาคนใจดำมืดบอดบ่เกิดรอดตั้งบนคือการโนนตั้งบาปใจหุกขาพระราบดีกาเตียงมันอายุสันปันตายคนยิงใจไล่เล่บ่ฮู้พ่อแม่วงศาบ่ฮู้ญาติกาพี่น้องจักอยู่ร่วมห้องจมกันสนุกนั้นสมสู่เป็นดังหมูหมาแมวดังอันมาค่อยคนหลุมใต้ยิงใจอายุบ่หลายเตียงมันจักมินเสียงถอยลง100 ปีปงเป็นขนาดนาบ่ยกก่อนลงมา90 วาสาแถมเราบ่ตั้นตั้งเป็นเก่าสันดี80 ปีเป็นก้อย70 ปีหลังลงมาถึง10 วาสาเป็นเขตจักเกิดอาเพศลวงลายค
คนยิงใจลูกไตอายุได้5 ปีก็จักมีลูกน้อยเด็กอ่อนน้อยบุตรตาบ่อย่างเจอเลนายามนั้นพามาค่อยคนน้อยใหญ่หันกันกับดงตันเถิดทองตามเขตห้องเคหาตามมักควาตั้งไตตามน้ำใหญ่วังใสก็จักใส่ใจสอดหูว่าเป็นหมู่กวนตะไรเป็นงัวควายเป็ดไก่ก็จักไล่ตีกันมือก็พวนก้นคอตั้งหมู่ก้อนหินผาและนานันใสก็จักเกิดได้สักปานเป็นมีดฟันหอกดาบเขาลบปาดฟันกันกุคืนวันบ่เหือดร้อนไม่เดือดป้องพายหาที่สำลานบ่ได้ร้อนลายควายปัตตพีบ่อย่างจะและนาในขนาดนั้นคนยิงใจหลังพ้องก็กันปล่อยสัญญามีปาลาลูลอดก็จากลาต้องเลื่อนตนลิงเล่ล่นฟ้าฟังเข้าสู่ดวงดอกดงเพียนี่เสียไก่จากหมู่สิ้นที่รอดดูดงนาตามผู้หาถึงทองไก่จากห้องเมืองคนกันโกลาหนเดือดไม่หายแหกให้ไก่การคือฝูงคนปลาหยับจ้าได้คำคากันตายได้สิปายวายวอดบาเหลือลอดคนใดคนฝูงไปอยู่ป่าก็จักกลับคืนมาสู่เคหาที่เก่าข้าเน่งเล่าเล็งหันก็จักปากันมวลหมู่ตั้งอยู่เป็นตามบ่มัวดำอยากกาวินเสียบาปจันไลตึงทัดนั้นไปหน้าคนลุ่มฟ้ายิงใจอายุจักหลายยิ่งขึ้นตั้งแต่10 ปีจำเลินดีไล่แลอายุพ่อแม่10 วาษาลูกเกิดมาไปนาลูกโยกกองกว่าถึงสาวสืบเน้นหนาวต่อเต้าถึง100 ขวบเขาวะสาคนบอดลาภาคเวียนเสียจากกังบนจักหนุนต่อเต้าอายุลูกเต้ายืนหลาย200 ปีใหม่เป็นขนาดบ่ได้กากาดไก่ลำดับไปจะใจต่อเต้าได้ปันปีเกิดลูกมีแถมเล่าอายุยืนกว่าเก่า2 ปันลำดับกันละจ้าต่อเต้าได้10,000 วาษาเขาลาภาคเสียจากกองทำบุญจักนำไปส่งอยู่ตั้งอยู่10,000 นานมีลูกหลานไปนาอายุกว่า2-3 ลำดับตามบ่ขาดถึงขนาด1,000 ปี
ยังจำเริญดียิ่งโยถึงตือโกดอสงไก่บ่อย่างจะเละนาอันว่าคนยิ่งใจโลกใดอายุใดอาสงไขและเมเมื่อดันนั้นจะยามนั้นนามาไข่คนโลกใดยิ่งใจบ่หันคนตายคนเท่าเหตุอายุมากเต้านำนาก็มาลาสาประมาทบ่เกิดกว่าตั้งธรรมอายุนำแต่ก่อนจักสันผ่อนลงมาก่อนกาตูน้อยก้อยลาดล้อหดไหลจากอาสงไขยืนโยดลงเป็นตุโกดว่าสาถอยลงมาจัดใจมาหลอดไฟเส้นปีคนโลกีมวลหมู่ยังบ่หูคัดนิ่งในยังมีใจประมาทอายุก็ล้วนลาดลงมา90,000ว่าสาแถมเราบ่เหมือนเก่าสันดีลง80,000 ปีเป็นการบ่ต่างเฮือหันเป็นแต่ก็มีหันและนาอันคนจมไปโลกตายมีใจอาย80,000 ปียาถาและมีเมื่อดังอันตถาในกาลายามนั้นคนจุมปูมวลหมู่ก็จักอยู่เจยบานหากโจรมันบ่ได้ฝนตกไข่ตึงตาน15 วันและเตื้อบานเมืองเลื่องไหลติดกันไปเป็นตาแม่ไก่ลาเตียงกันจงป้าปันดอกไม้มีพร้อมไข่ไหลสีกีบบ้านดีคำเจ้าหอมตัวเต้าอาณาเพปสุธาโลกลาลิ่มดังอันกองใจใส่น้ำไหลลื่นลอยอยู่ร่วมหอยเดียวกันฝ่าย1,000ไหลล้อนแล้วไปลอดต้องเด่นก้อยฝ่าย1ไหลพอคืนหันลอดปูนดินทรายจูงจวนใจน้อยใหญ่บ่หอนได้ต้องตามผ่านเล่ตำรองผ่านงามเลือดแต่สุขุมวานเกิดสถานต้นไม้มีเจอไว้กับป่าลูกขาดังเจ้านาเลือลายได้ใจหากประสงค์ย่อมตกลงที่ไกลสมใจไฟจุอันอ่านก็มีหันและนาคนเกิดมาบ้านนั้นใสเสวยของตีบไข่ยิ่งใจรูปงามเหลือองค์อาจปันนาปิลาจุคนปัญจกลโลกไตบ่มีคนใบมัวเวียนคนมือตีนพุดขาดคนเป็นพยาธิหูตาคนตาบอด
โคตรนาบ่อพาคุณจอมนาคแปรปานงูลิงหันเกี่ยวน้อยได้ใจอ้อยน้องปิดยาสัตว์นาหน่อยใหญ่มีใจมีไว้เสมอกันทุกคืนวันนั้นจะบ่เดือดไม่เครื่องกายามนั้นมาลอดกาลาจอดเติมตันตาจักพันไปเกิดในเมืองอันประเสริฐเป็นทรัพย์ปัญโยผ่านแผ่วนั่งเต้นแก้วเตสนานำสัตตามวลโมเข้าไปสู่นิพพานบ่จะเลนาลิยาเมตไตเจ้าก็จักเล่ายังปาละมีผัวละมวลมีควบค่อยอ่านต้นใดปั๊มเพ่งมาจริงจักกาตันเล่าซึ่งมาหาเต็นเจ้าเตปะมาไลว่าคาแต่เจ้าสินใสผ่องแผ้วอันเป็นว่าปาละมีแก้วเจียมคาน30ประการควบค่อยคานี้ได้ปั๊มเป่งมาเหมือนนำนาไหลหลาก16อาสงไขหากเป็นไม้ยังมีปลายแสนมากดาวแสนมหากาบนั้นเล่าเป็นประมาณได้หือตานจูสิ่งหือตวนยิ่งนำนาเหตุนั้นนาเมื่อคาลงลุ่มฟ้าเป็นสัพพัญโยคนจุมปูหนุ่มเต้าจริงมาเล่าหลวงลายยามเจอกระวายโยกยื่นของเจินจินดีจึงคัดสีสะอาดจริงปะตาเตตานย่อมสมปานเมื่อใส่ก็ข้าไปเป็นสะปัญโยก็จูผู้น้อยใหญ่บ่อยากใกล้ขี้มองสมบัติน้องเลยล่ะตามใจหากปาตนาคามีศรัทธาจมชื่นยามเมื่อยื่นยอดตานอย่างโภชนาอาหารเสื้อผ้าพร้อมท้วนนาโมปัจจัยค่าคัดสีไฟอาบน้ำไข่เสียงซ้ำอินทรีย์แปลงใจดีผ่องแผ้วดาแต่งแล้วยอดตาลย้อนสมปานนั้นโสดเมื่อคาเป็นพระโพธิโลกาคนนั้นนาน้อยใหญ่จริงข้าไว้ยิงใจยามจุกไก่มาลอดขายอดต้องเตตานยังโปจนาอาหารเขาน้ำว่าโตปั๊มตามมีบอกไว้กะจีจุไรบอกว่าไรสมานโดยสมปานดังใสเมื่อข้าใดตัดสัพพัญโยบ่มีคนพาลาบาใบรู้ลวกไว้ยิงใจเพื่ออันและนาแถมประการหนึ่งใส่คานี้ได้ฟังธรรมโดยครบย่ำบ่ผ่อนตั้งแต่ก่อนเมินมาอันหนึ่งกับคนพามาสู่ออกปากโอจะไข่ขอของใดน้อยใหญ่ข้าบ่ไว้ตันไป
แปลงใจจื่นจ้อยตานตอมถอยคนผ่านโดยสมปานนั้นใสเมื่อคาได้เป็นสัพพัญญูคนจูผู้ไกจอดบ่มีคนตาบอดหูตอนข้าใครปั่นบอกกล่าวเฮือหูข่าวอันใดขอเจ้าสินใสบุญกว้างน้ำกำกล่าวอ้างใครจะเฮือมนุษย์สาน้อยใหญ่หูเจงไปยิ่งใจนั่นเตอว่าอันแล้วเจ้าตนแก้วหนอพุทธาก็ยออัฏฐาอภิวาทยังปัตตเจ้าจุลามณีปาทักษิณดีงามสามตั้งแล้วก็สั่งอำลาว่ายังพระมหาเด่นเจ้าตนบ่เศร้าตะลงยานแล้วพระลิวานตวนนาสดิสุจันฟ้าสุติตาอันเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีหันและนาเทโลอาสวนว่าพระมหาเถรเจ้าก็นำกล่าวอัญจุลียังพระทัจจุลามณีแล้วโอกาสอำลายังคุณอินตาเจ้าฟ้าลีปอกนาขึ้นหนมาเมืองคนลุ่มเตยมาหลอดใดเลี้ยวไวแล้วก็ไขว้คำกล่าวเฮือทวนเท้ายิงใจมีหลวงหลายบ่น้อยรู้ที่ถอยตามมาอันหนุ่มคุณดำบ่บุญกว้างหากกล่าวกลางเที่ยวปานเข้าพากันจมจื่นปีติตื่นยินดีกันเดือดเพมาลอดบาลาตอดไปลางย่อมตั้งฟังบ่ขาดยังมาหาจาดเรื่องไรคือเวสันตราใสบ่เศร้าตั้งหนุ่มเท่ายิ่งใจการจุติตายละภาคละจากเมืองคนก็เอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศไปบนจุคนก็มีหันแลนาโสตติโตส่วนใจตุกกตาหนุ่มเท่าเลี้ยงแม่เท่ามันดามีศรัทธาหลายแหล่เตียงมาแต่โภคารณีน้ำดอกนินบนดี8 ดอกพ้นกีบออกบานงามเตรียมมาทานเป็นไตได้ปาสิมจีตนจะลงสินดีบ่เศร้าคือมหาดินเจ้าเตปะมาลัยมันมีใจจมจื่นโยกดอกยื่นยอดตาลโดยสมปานนันใสจงช่วยไก่ต้วยตันกับตามรับขันความนาก็ไปเกิดจันฟ้าเทวติงสามีนางกัญญาหลากแสนหนึ่งหากเป็นประมาณสุขสำลานบอกขาดในปราสาทดอกนิบนกันย้ายตนเที่ยวต้องไปสู่ห้องเด่นใดดอกงามใสหอมอื่นโพดมาหาปืนปาทากินกันทาดอกไม้ตลกไว้ตาวาติงสาคุณอินตายอดยวนตนปาดวนคงสวรรค์
ได้เล็งหันเหลือลายจริงออกปากจะถามว่าดูลานี่บนลงงามบ่เศร้าบ่มากเต้านานโพดออกมาบอกกาโดยรับตราตามใดหอมเอาใจบ่ผ่อนเป็นจัดก่อนเต็มไปหลังก็ตำบนสั่งมากว้างจูเก่าอ้างใครปันหือใดหันเจ้งที่บ่มีตีสงสัยเอว่าบูดไข่บอกกล่าวฮือหูข่าวจุอันคุณสวรรค์หูแล้วใจผ่องแผ้วยินดีปิติมีระมอกจริงเอาดอกนิบนแปลงตามหนโลกไตคือหากได้ดอกบัวเขียวเสด็จเลี้ยวได้กวาดไปปูจาปัตตจุรามานีก็มีหันและนาโสเทวาพุทโธส่วนเทวบุตรตนองค์อาจอยู่ภาษาเที่ยงการสุขสำราญคำเจ้าตาบต่อเต้ากาลาบานีและนาตุมเหภวันทุตันตังลายมวลหมู่อันนั่งโยนานำจูจักจำชื่อไว้แปลงไม้ไตต้องตั้งเตียวจูรีบเลี้ยวก่อสร้างนาบุญกว้างสมปันคือหือตานเจิดใจฮักษาสินไว้กับตัวอย่าเมามัวทุกคำเจ้าภาวนาบุญจักป่าหือใดสุขบ่มไข่สามปักการมีปานิพพานเป็นที่แล้วในสำนักพระตนแก้วอริยเมตไตรตนเรื่องใดลำเลือจักมาเกิดในปลายโลนบ่อย่างเจอแลดนาเนเตตังเกยาสังวันลนาวิเศษจากห้องเหตุติยามาลายผูกปลายก็บังคมสมเลสเด็จสาธุสาธุสาธุพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านหน้าบัดนี้บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโบรีเดชเมืองหัวเมืองเจียงใหม่ทำผูกพ้นสองอันชื่อว่ามาลัยปายได้บารมีธรรมท่านพระประหลาดสุรศักดิ์โสภณจิตโตสำนักวัดโลกโบรีได้เทศนาธรรมบรมวลเรียบร้อยบัดนี้สืบไปจะได้ยกถวายบูชากันเทศกันธรรมเรียนเชิญเจ้าคณะศรัทธาแม่ราณีนพพรการคุณแม่สุพินละมุดนะครับเป็นเจ้าเก่าเจ้าศรัทธาบูชากันเทศกันธรรมทุกท่านพนมมือขึ้นตั้งใจนบน้อมบูชากันธรรมมาลัยป่ายถือเป็นที่สุดแล้วสาธุสาธุสาธุบัดนี้ไปรับพรตั้งใจนะบัดนี้ครับลำดับต่อไปนั้นคณะศรัทธาท่านเจ้าทั้งหลายจักได้กวดน้ำรับพรในอานิสงส์การสดับรับฟังพระธรรมเทศนาในท่วนทุติยะมาลัยป่ายก็ได้ประมวลเสร็จเรียบร้อยก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามา
ในพระวิหารก็ดีที่ได้เข้ามาในขวงแก้วอารามวัดโลกโมลีได้มาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเวสสันดรจาดกซึ่งมีในจัดขึ้นในตอนเย็นในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา7 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ขอทุกท่านทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4อันมีอายุวันนะสุขะพระปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติคิดนึกสิ่งทรงประการใดที่ประกอบไปด้วยธรรมขอให้จุงพันสำเร็จจุงพันสำเร็จจุยังจุประการจะได้ตั้งจิตตั้งเจตนากวดน้ำยะถาวาลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกรรมปฏิอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาภวัสสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัมปังอาปะลาทังคามันทามิพันเตมยากาตังยังสามินาอนุโมติตามพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิสุขีติกายุโกอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุการทำทวน3คาถาปั่นนะครับพระมหานรากรวัดพระศรีวรมหาวิหารนะครับปริยนธรรม7 ประโยคตอนนี้มาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเปลี่ยนเทียนซองทำก่อนพ่อแม่ศรัทธากถาปั่นนี่มีในพระเวสสันดรพระเวสสันดรชาดกตั้งแต่กันทวน1วัน6แก่ฟังธรรมตั้งแต่กันทวน1 13กันนะครับทศพรหิมมาปานท่านอาการวันนปเวชชูโชคจุลปนมหาปนกุมารปานมัตสีสกบาลมหาราชกษัตริย์นครกันมีทั้งหมด 1,000 พระคาถาเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะฟังธรรม 1,013 การมีพันคาถาวันนี้ฟังหัวใจเป็นว่าหัวใจของพระเวสสันดรนะครับคาถาปันเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเทียนทรงธรรมบูชากาวเปลี่ยนเทียนกันเทศจตุปัจจัยนะครับถวายพระคุณเจ้าอัปปลัดสุรศักดิ์โสภณจิตโตสำนักวัดโลกโมลีนะครับวัดโลกโมลีเป็นวัดเผยแผ่วัฒนธรรมวัดโลกโมลีจะเป็นพระนักเทศหลายตนหลายองค์เป็นที่ก็เกิดแห่งพระนักเทศแห่งล้านนาไทยประเทศนะครับพระดังๆที่เทศดังๆเทศมหาชาติมาจากวัดโลกโมลีหลายตนหลายองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะฟังเสียงแบบฉบับล้านนาเปิ้นเทศมหาชาติตั้งทำหลวงประเทศอย่างใดเจิญได้มาที่วัดโลกโมลีเริ่มตั้งแต่เจ้าประมาณ7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขณะนี้เรียนเชิญพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางเข้ามาสักการะบูชาองค์พระบรมธาตุวัดโลกโมลีบูชาโคมแขวนนะครับได้ที่ลานขวงแก้วพระธาตุเจ้าเจดีย์นะครับแล้วก็คนใดจะมาบูชากันเทศบูชากันทำบวชบูชาดวงชะตาราศีปีเกิดขึ้นมาได้นะครับบนวิหารหลวงนะครับบนวิหารหลวงได้เลยบูชาชะตาปีเกิดชวดฉลูคันทองมาโลกมาเสงมาเมียมาแมวบอกละกาจอกุลเจิญได้บนวิหารศรัทธาขึ้นมาใครอยากเรียนเชิญขึ้นมานั่งในซุ้มก่อนเรียนเชิญแม่มามันเชิญครับผมเข้ามาเลยมานั่งให้เรียบร้อยในซุ้มก่อนวันพรุ่งนี้คนจะเยอะวันนี้เรามีโอกาสวันนี้เรามีโอกาสนะครับแต่คนยังไม่มาเท่าไหร่วันนี้วันแรกเดินได้
พ่อแม่ศรัทธาเชิญเชิญได้เรียนเชิญชวนเชิญเทียนชนวนตั้งมั่นนะครับเทียนชนวนตั้งมั่นก่อนอยู่ด้านหน้าเทียนชนวนอยู่ด้านหน้าเพกันทำบูชากันเทศเรียนเชิญครับเข้ามานั่งในซุ้มนี่บูชาชะตาปีเกิดนักท่องเที่ยวแขกผู้มีเกียรติคณะศรัทธาที่เดินทางเข้ามาเรียนเชิญนะครับด้วยการดูแลบูชาชะตาปีเกิดดวงชะตาราศีปีเกิดนะครับเรียนเชิญได้ตอนนี้คาถาปันมีพันคาถามีพันพระคาถาลำดับนี้ไปศรัทธาที่อยู่บ้านก็ตั้งใจนะครับจะได้จุดเทียนส่องธรรมบูชาเรียนเชิญท่านพระบัลลัดสุรศักดิ์โสภณจิตโตสำนักวัดโลกโมลีจุดเทียนส่องธรรมอาทิกัลยานังงามในเบื้องต้นคือศีลมัชเชกัลยานางามในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสานกัลยานางามในที่สุดคือปัญญาเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมเทวดาเตป่าหักเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านลูกค้าเทวดาอากาศเทวดาอินพมยมยากุฎหนักน้ำปอละใบไอส่วนเจ้าณบัดนี้มหาภูมิเลยตนอกเอ็นปาบต้องเต้นกระดานตองปัดนี้มาถึงทำผูกทวนสามจือว่ากาถาปันผู้คาขอกมกาบอาลาธนามหานลากรวันพระสิงห์วรมหาวิหารเจ้าคืนนั่งธรรมาแก้วโปรดแสดงธรรมผู้วิเศษโปรดแก่ผู้ขาต่างหลายอันนั่งท่าคอยฟังธรรมังอาลาธนังกาโลมาขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีต่อพระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพรองเจ้าคณะภาค7ตลอดจนถึงพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทั้งหลายอันมีหลวงพ่อเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลและหลวงพ่อพระครูไพบูลย์เจติยานลักษณ์เป็นต้นตลอดจนถึงพระสงฆ์สามเณรทุกรูปขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านทั้งที่อยู่ในมณฑลพิธีวัดโลกโมลีแห่งนี้และที่กำลังรับฟังอยู่ทางสถานีวิทยุบอกว่าจะเป็นคลื่น FM 104.5 คลื่น FM 96.0 ตลอดจนถึงคลื่นสีขาวก็ดีทุกท่านทุกคนบัดนี้ก็มาถึงคาถาพันอาตมาภาพพระมหานารากรญาณังกุโรปรริยนธรรม7ประโยคสำนักวัดพระสิงห์หลวงในเวียงจะได้มาเทศน์มาแสดงให้กับญาติโยมฟังในการนี้เป็นการรวมคาถาของเวสสันดรทุกกันตั้งแต่กันทศพรไปจนถึงนครกันเพราะฉะนั้นญาติโยมที่อยู่ในประลัมพิธีแห่งนี้ก็ให้เอาฝ้ายลงนะเอาฝ้ายเขียนหัวไว้เพราะว่าจากนี้ไปจะเป็นบทบาทคาถาพระบาลีที่อยู่ในเวสสันดรทั้งปันพระคาถาวันนี้จะได้อาราธนาอัญเชิญตึงปันพระคาถาได้สาธยายเพื่อเป็นสิริเป็นมังกละกับท่านเจ้าภาพตลอดถึงญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ที่นี้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านรับฟังก็ดีต่อไปก็จะได้แสดงเป็นเนื้อธรรมวัตรเป็นลำดับสืบต่อไปตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ
ปนิสายานิโคตละเมวิหารันโตโภคาลาวาสังอาลาบังกันเดสิสาจุนธนาจุนเนนะปูจาโตเมสุเมกาตาตุมหาเทสัสสะโพธัสสะมาตาเหสังอนาคตาปันเตสุวรรณมาลายามายาตังวังโพจิโตอาสิเตนาไมหังอุเลหุโตมาลาปุญเยนะเนมิตายาเจตาตาเวเงโตเมหิปูจาไมหังปาเตติตาตายาเอจันโตตุมหากังยาตาโวปัฏฐานาตถาสัมมานิสัมมานาหุตตาภิกขุนีภิกขุทุทุยขุทุทาสิกาธรรมาเจวาสุธรรมาจะสังฆทาสีจะสัตตมาเขมาจะอุปลาวานาจะปตาจะลาจะปิโคตามิธรรมาทินามหามายาวิสาขาจะพิสัตตมาโอสเตวานาบัมนาเภวาลาโสนาสันหาวันเลปันทาปัญญาจาโลโปปังคียังตุยหังมานาโสปิยังเทวาลาจะนะโมตายาทุกิงปาปังปะกะตังมายาลัมมาจาเวสิมังหานาวะโตวัฏาลานิลุกหังนาเจวะเตกะตังปะปังนาจาเมตาวาสิอัปปิยาปุญญานาจาเตปะเลขินังเยนาเตวังวัตามิหังสันติเกมาลานังตัวหังเวนาบาบูบาวิสาเตปะเตขันหาหิเมเอเตฟะเลทัสสะปะเวชโตวาลันเจเมอาโนสังกาสัมมาโมตาเมสาลาเสเวลาชาสาปะตันเตตันทะอาสังนิเวสเนเนลาเนตานิลาภาโมนิลาหิวายันหามิเคโพสเตนามานาเมนาตันทะอาสังปุลินทัตตาปุตตังสัตเพทาวาลาทังยาจโยขังอามาจาลิปูจิตังปฏิลาจุภิกิติมันตังยัสสาสินังคัพพังเมหาลายันติยามัชิมังคังอนุนาตังกุจิอาโนนาโตอาสาจาปังเวสิขิตังสมังธนาเมนาปวัตยงปะลิตานาสันตุวาสวะกายลาโชนาลิมเปทาวันชันจาปิปะโมจะเยมายุลาโกนจาพิลุเทนาลิวาลาขณายุเตโจจะเจลาวกากิเนสุธรรมาคันทวันนิเตจิตลักขะเลลุคุสิเตสุลามังสาปโพธเนเสเวลาจัสสะปะตันเตตันทาสังมเหสีปิยาเยเตทัสสะวลาหินามายาสัมพังคาโสปเนเสเวลาจัสสะวิชิเตสัพเพเทวจาราชาสีวะเลหิทังวัตวานามาคาวันเทวราชาสะสุจัมปะเตโพจัตติยาวาลังทัตวาอนุโมทิตาวังสะโบทัสสะวาลังคาธานิทิตาทัศพรอันประดับด้วย19พระคาถาก็บังคมสมเด็จเสด็จเท่านี้ก่อนแลตาโตโจตาสาพุสติขันติเยหุปัญจติเจตุตาลัมหินาคาเลสัญชเยนะสัมมาคามิตัสสะมาเสทาลานิตวากะลนติปุลาปันทาคินังเวสานังเวติยามาเจชเนสิโหสติมามังนาไมหังมาติกังนามังนาปิเปติกาสัมปวังชะโตหิเวสาวิธิยาตัสสะมาเวสันตโลอาหุงยะทาหังหาลโกโหมิจติญาอวัตวสิโกตันทานิสัจจปัสสะเททานังทาตุงวิจินตยิงหันหายังทาตยาจะขุงมังสัมเปโลเทลัมปิจาทัตยังกายังสาเวตวายาติโกจิยาจักโกมามังสภาวันจินตายาสังอากัมปิตามาสันทิทิตังอากัมปิตันทาปัตวิสิเนโลวันนาวสังวาตังสกาปะลุนหากัจฉนะโลคะโลมาปังกะทันตาราชาศิลาปะไคหาทักขินังพะหุงกิงมายาจันติพัมมนา
ลัตนังเทวายาจามาเสเวนังลัทธวัฒนังลัทธาหิปวาลังนาคังอิสาดันตังอุโลนาวังทัตามินาวิกัมปามิยังยาจันติภามานาปะพินังคุณจลังทันติอุปคุยหังคโจตมังอธิขันทัตโตโอลุยหาราชาจาคาธิมานาโสภามานานังอาดาดานาสีวินังลัทธวัตโนตัตถาสิยังพิงสันกังตัตถาสิโลมาหังสนังหาทินาเกปทินามิเมธานิสามากัมปะตันตถาสิยังพิงสนากังตันทาสิโลมาหังสนาหาทินาเกปาทินามิคุพิตานาขลังตันหาสมาคุลังปุลังหาสิโคโสจวิปุโลมหาหาทินาเกปาทินามิเสเวนังลาตวัตเนอเดตวัตติสัตโตตุโมโลเวลโวมหาหาถาโลหะอานิกันหาลันหิกาปฏิกาลกาเกวโลจะปินิคโมสิวิโยจะปิสมาคตาอาสมาลตยาภิวาสานิสุริยสุขมานาปฏิสมาขาสิวิโยหุตวาลถาปภาจยันติตังคิสมิงเบเสวิโยกุณหายโยนาปัสสามิทุกะตังเมกะเตวิยาทิคากาสมาปัมภาจยันติมาอุคาจลาจพุตตาจาเวสิยานาจัมภามานาหันหาโลหะอานิกันหาลันทิกาปฏิหาลกานาคตานินาขิยันติตัสสมาปะภาจยันติตังหาตายังจักหุมปะหังทายังกิงเมภาหิลกังทานังหิลันยังวาสุวรรณังวามุตตาเวลุลิยามณีทักขินังวามหังพระองค์เทศยาจักรมาคเตตตยังนาวิกัมปยตานิเมรมติมโนกามังสิวิโยสัมเพปัมภาจินตุหันหันันตุวันเนวัตนาวิรามิสังกัปมาจินตุสัตตาเอวันตังสิวิโยอาโหเนขมาจาสมาคตาคนติมาลายติเลนะคิเลมารันจรังปฏิเยนะปภาชิตายันติเตนะขจตุสัพพโตโสหังเตนะคามิสามิเยนะขจันติโตสการตินทิวังเมฆมาทายาวาทานังทัตถามิหังอามันตยิตลาจานางมัตถิงสัพพะสัพพังคาโสภานิยังเตกินทิมายาทินังทานังทายัญจวิจติหิลันยังวาสุบันนังวามุตตาเปลุลิยาภโหสัพพันตังนิทังเหยาสิยัญจเตเปติกังธนาตัมปรเวราชาปุเตมัติสัพพะขังโสภนาคุหิงเทวานิตังหามิตังเมอาคาหิโปจิโตศิลาวันเตสุงทาเจสิทานังมัจยิยะถาละหังนาหิตานาพลังอาทิปฏิทาสัมปปานินังปุเตสุมาเททาเยเสสสุยาสสุรามิจโยจัตถังพัตตามันเยยาสกันจัตตอุปันทเหโนจิตังพัตตามันยามายาวิปวาเสนาเตอัญญังพัตตาลังปาลิเยสมากิเลธามายาวินาอาหังหิวานังขฉามิโคลังวาลามิขายุตังสังสโยชีวิตังไมหังเอกสาภาลาพลังหาวันเนตัมภารเวราชาปุเตมาทิสัพพะคาสงสัพพะคังคาโสภนาอภุเมกะถังนุภนาสีปะปะกังวัตตาภาสสินิสัตโมมหาราชายังตะวังขจายาเอกโกอาหังปิเตนะคัจฉามิเยนะคัจสิคติยามลนังวัตยาสติงชีวิตังวัตยาวินาตเทวะมาลานังสโยจันเจชีเวตยาวินาอาคิงอุจาลจิตวานาเอกจาลสมาหิตังตเทวะมาลานังสโยยันเจชีเวตยาวินายันหาอลัญญกังนาคังทันตังอเนวัติหัตินิจิตเจสันตังกิเลโตเคโสสัมเมโสวิสัมเมโสจะเอวันตังอนุขจามิปุตเตอาทายาปุจโตโสปราเตภเวสามินาเตเหสามิโตปราอิเมกุมาริปัสสันโตมันจุเกปิยภานิเนอาสิเนวนาคุมภาสามินาราชสาสริสสิอิเมกุมาเลปัสสันโตมันจุเกปิยมหานิเนกิลาวันเตวนาคุมภาสามินาราชสาสริสสิอิเมกุมาเลปัสสันโตมันโชเกปิยามพานิเนอาสเมรมณียามหินราชสาสริสสิอิเมกุมาเลปัสสะโตมาชุเกป
ปิยภานิเนกิลันเตอาสเมราเมนาราชสัสริสสิเอเมกุมาเลปัสสันโตมาลาธาลิอลังกเตอาสเมรามานิยามหินาราชสัสริสสิเอเมกุมาเลปัสสันโตมาลาธาลิอลังกเตกิลันเตอาสเมราเมนาราชสัสริสสิยถาภาคาสินาจันเตกุมาเลมาลาธาลิเนอาสเมรามานิยามหินาราชสัสริสสิยถาภาคาสินาจันเตกุมาเลมาลาธาลิเนกิลันเตอาสเมราเมนาราชสัสริสสิยถาหาคาสิมาตังคากุญจลังสัติหายานังเอกังอรัญเยอาเกตังเอกังอรัญเยยาวิจารันตังนัลลจัสสะสลิสสิยตตังคาสิมาตังคากุญจลังสัติหายานังสยังปะโตเวจารันตังนัลลจัสสิสลิสสิยหากาเลนุสังคสายุทัสสะปุระโตวจังกุญจาหากาหติมาตังโขคุญจโลสันนิหายโนตัสสะตานาตโตสุตานัลลจัสสะสลิสัสสิอุปโตวานาวิกาเสยันหาทังคสิกามหังวันเนวาลามิคาคินีนัลลจัสสะสลิสัสสิมิกันติสวานัสสายันหังปัญจมาลีนิมาคาตังกิงปุริเสจนะจันเตนัลลจัสสะสลิสัสสิยถาสัสสิโสสัสสินิโคสันธมานายสินทุยาหิตังกินภูริสานัญจานัลลจัสสะสลิสัสสิยถาโสสัสสินิโคสังคิริกัมภจาริโนวัสมานัสุลูกัสสานัลลจัสสะสลิสัสสิยถาสิหัสสะปยคัสสะคัสสะขวายสัจจวันเนโสสัสสิวาลานังนัลลจัสสะสลิสัสสิยถาโมริหิปลิขินังวราหินังมัตตกาสินังโมลังดากาสินาจันตังนัลลจัสสะสลิสัสสิยถาโมเลหิปริขินังอันหจันจิตระเปขนังโมลังดากาสินาจันตังนัลลจัสสะสลิสัสสิยถาโมริหิปริขินังลิลาชีวังสิขันตินาโมลังหาคาสินาจันตังนัลลจัสสิสลิสัสสิยถาหาคาสิเหมวันเตปุพิเตธารณีโลเหสุรกิสัมปวายันเตนัลลจัสสะสลิสัสสิยถาเอมันติเกมาเสหาลิตังหาคาสิเมหะนิงินทโคปะกัจจนามนัลลจัสสะสลิสัสสิยถาหาคาสิเหมันเตปุพิเตธารณีโลเอกุตโกตาจังพิมพาชาลันจังปุพิตังโลธรรมะปะธรรมกังสุลพิสัมปวายันเตนัลราชสัสริสัสยถาเหมันติเกมาเสวนังทักษิปุพิตังโอปุภานิจปุพัสโอปุภานิจปะธรรมานินัลราชสัสลิวันติหิมวันตังนิธิตังหิมวันอันประดับประดาด้วย34พระคาถาก็บังคมสมเลสเสดงต่อไปทานกันเด้อเตสังลาลาปิตังโสตวาพุทธัสสะโสนิสายาจากาลุนังปาลินเทเวสิลาจาปุติยสัสสิเนสยโยวิสังเมฆายิตังปะปะตาปะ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 เตยหายังลาโจยาปัจจามิยานังกัสสมาเวสันตลังพุตตังปะภาเจนติอาตุสังกังอาจายกังธนาปติญญาจโยคังอามาจลิงกัสสมาเวสันตลังพุตตังปะภาเจนติอาตุสังกังปุถิตังปฏิลาจุหิกิติมัตังยาสัสสินังกัสสมาเวสันตลังพุตตังปะภาเจนติอาตุสังกังมาตาเปติพลังจันตุงกุเลเจตาปจายินังกัสสมาเวสันตลังพุตตังปะภาเจนติอันหุสังกังลันโยหิตังเวดิหิตังยาตินังสักขินังหิตังสัพพะสัลลัทธัสสะกัสสมาเวสันตลังพุตตังปะภาเจนติอันหุสังกังมาตุเนวะปลิตานิอัมภาวะปฏิตาชมาเอวังเหสติเตละถังปภาเจนติอตุสกังหังโสนิคินาปโตวะปะละสมิงอโนดเกอปวิโทอมาจหิเอกุลาจาวิหิยาสิตันตังพุหิมหาราชาคาตโตเตมาอุปัจจคา
มานังสีวินังวัจนาปปะเชสีอาโตสกังธรรมสัพพจิติกุมิงสีวินังวินายังตัจังปปะเจมิสกังพุตังปนาปิยตโลหิเมยะสะปุเปตจักานิกานิกาลาวะปุพิตายายันตามนุยายันติสาวะเชโกวะขมิสันติยะสะปุเพทจังคานิกานิกาลาวนานิวายายันตามนุยายันติสาวะเชโกวะขมิสันติยะสะปุเพอานิกานิการานิการาวะปุพิตายายันตามนุยายันติสาวะเชโกวะขมิสันติยะสะปุเพอานิกานิกาลิกานิการาวนานิวายายันตามนุยายันติสาวะเชโกวะขมิสันติอินทโคปะกะวันนาภคันตาราปันตุกัมพลายายันตามโนยายันติสาวะเชโกวะขมิสติโยปุเพหันตินายติสิวิกายาลัทเถนะจัสสาวะจเวสันตโลราชากาดังขจติปฏิโกกาทังจันทานาลิตังโคนาจหิตัปปะโพธโนคุลาชินังพลาสุนจาคาลิกาชหันจหาลิติกัสสมานาภิหาลิยันติกาสวะชินานิจปวิสันตังพระหาหันยามกาสมาจิลังนาภจเลกาถังโนจิลังทาเลนติราชาปปชิตาชนากาดังกุลธรรมยันจิลังมาเทปาลิทาหิสติกาสิยานิจันทะเลตวาโหมาโกทุมพรานิจาโกสัจจิบาลานิทาเลนติกะถังมาเทกาลิสติวาหานิปาลิปาริยายิตวาสิวิกายรัตเถนะจัสสะกตจะอนันจังเคปาทังขจันติปฏิกายสามุโนตลังหันตจัลนาจัสุเกติตาสกตจะอนันจังคีปทังขจันติปฏิกายสามุโนตลาปทาจัลนาจัสุเกติตาปตุกหิสวานาหิปิลิลาปิลามานาวขจันติสกตจะอนุจังคีปทังขจันติปฏิกายาโสเอติสหัสสัมปุระโตขันจันติมาลินิสากาทัจจาอนุจังคีวันนังขจันติเอกิกายาสาสีวายาสุตวานามุหูอุสุสเตปุเรยาสากาทัจจาอนุจังคีวันนังขจันติพิลุกายาสาอินทัสสะโคตัสสะอุลุสกัสสะปวัสสะโตสุตานานัทโตพิตาวาลุนิวะปเวเดติสากาทัจจาอนุจังคีวันนังขจันติเวโลกาสกุณิหาตาปุตตาวะสุญญานิสวะคุลาวะกันทิลังทุเขนะชายิสังสุญญาอาคามิมังปุลังสักุเนอาตาปุตตาวะสุญญานิสวะคุลาวะกังคิสาปันโตภวิสามิปิเยปุเตอปัสสันติสักุเนหตาปุตตาวะสุญญายังทิตวาคุลาวะกันเตนะปดาวิสังปิเยปุเตอปัสสันติกุกุเรหาหาตาชาภวะสุญญายังทิสวะคุลาลวันทิลังทุเขนะชายิสังสุญญาจังอาคามิมาปุลังกุลุเลหาจาปวะสุญญยังทิสวะกุลาวะกังคิสาปันโตภเวสามิปิเยปุเตอปัสสติกุลุเลหาจาปวะสุญญยังทิสวะกุลาวะกังเตนะปันดาวิสัมปิเยปุเตอปัสสติสานุนาจักวะกิวะปัลลัสสมิอนุตเกจิลังทุเกนะจายิสังสุญญยังอาคามิมังปุลังสานุนาจากวะกิวะปัลลัสสมิอนุตเกกิสาปันโตภเวสามิปิเยปุเตอปัสสติสานุนาจากวะกิวะปัลลัสสมิอนุตเกเตนะปัญหาวิสังปิเยปุเตอปัสสติเอวังเมวิลปันติยาปิเยปุเตราชาพุทธังอาตุสกังปปาเสติจานังรัฐามันเยหิสามิชีวิตังเทวิตังสิวิกัญญาสมาคตาภหาปะคัยหาปะกันนงสิวิกัญญาสมาคตาสารวะสัมปมาทิตวามาลุเตนะภมาทิตวาเสติพุตตะจตาราชเวสันตรานิเวสเนโอโรธาจักกุมาลาจังเวสียานะเจ้าหามานาภหาปะคัยหาปะกันโนเวสันตรานิเวสเนหาถาโรหาอนิกันหาลาธิกาปาธิกาลกาภหาปะคัยหาปะกันโนเวสันตรานิเวสเนตาโตราชวิวัสนาสุริยสุขมนาปฏิอันตเวสันตโลราชธานังทาตงอุปาคามิวัฏานิวัตกามนาสุนทนังเทตวาโลเนโมจนาตินาสมัติวะปวัติธรรมจักขิจิวันิปะเกหิติยาอิทาคเตตาเปตาอันนาปาเนขจันตุปฏิปูชิตา
ปฏิปูจิตังอาเตทาวัตติอาเตทาวัตติสัทโธตุโมโลเพระโบมหาทานินาตังนิหารันติโพนาตนะเพระโบมหาลิวินาลทวัตเนนานาพลังทุมังโพตตังสหิมัสสะเกหิกะทังกะหันติทัลกะตัมภรวิอิงคามัทินิสามิหิจิตารูปังนาทิสติมิขาโรหิจาวานินาทาคินาสาวหันติมังอติตปัญจโนอากาโสตังรัฐมัจจยถาตาโตโสเวสันตโรราชาโอโรเปตวสกังจนังอาสายีอาสรตังปมานัสตเนสิโนตวังมาดีกันหังขันหาหิลาหุกาเอสากานิทกาอาหังจาลิงกเหสามิกรุโกมหาติโกหิโสราชากุมารทายราชพุติจาดาลิกาสมุทมานาปกามุอัญญมัญญปิยังปทาฐานะกันตังนิทิตังฐานะการประดับด้วยพระคาถาพระได้200พระคาถาก็บังคมโสมเลสเดต่อไปกันที่4เนวันนประเวทยาทิเกจิมานุชาอินติอนุมาเคปฏิปเทมากันเตปฏิปุชามากุเฮงวังกตปปะโตเตตาธามิอาปัสสิตวากาลุนังปะลิเทวะยุงทุขันเตปฏิเวเตนเตตุเลวังกตปปะโตยะเทปสันเตปวันเนธานกาภาลิเตตุเมเตสังพลนังเหตุมิอุปโลทันติทาลกาโลทันเตทาลเกติสวาอุปิขาวิปุลาโทมาสยามเมโวนามิตวานาอุปคาจติทาลเกเจลจักอาเจลกังทิสวาอาภูตังโลมาหังสนังสาธุกาลังปวัติสิมาติงสัพพะคังสุพนาอาเจลังวัตโลกัสมิงอาภูตังโลมาหังสนังเวสันตลาสติเจนะสยามเมโววรณัตตาทุมาสังเยปิโสปะถังยะขาอนุกัมปายานทาลเกนิคันตินิคันตาเทวเสวเนเจตรัตถมุปะขมุเตขันตวาเทคามาทานังเจตรัตถมุปะขมุงโอกาสังสัมมาชนะทะวันเนยทาวาเสมหเสอิเทวะตาวังอาจสุเจตรัตเถละเทสภายาวะเจตาคเมสันเตรัญโยยสันติกายาทิตงนิชาเปตุงมหาราชสีวินังลัทวัฒนังตังเจตาปุรคิตังราชิสียาตาสัพเตอาหูหชิสมาหิตาเอสาเสโลมหาราชปปะโตคันดามาระโนจัตตาวังสังหพุตเตหิสังหภริยาจสิตังเจตาอนุสาสิงโสอาสุนิตาโลตาโมขาอิโตขาชามหาราชาอุชุงเยโนตราโมโขอัตตาคสิปะทันเตเวโพลังนามาปะพะตังนานาโทมาคณากินังสีตาจายังมโนลามาตันติกัมมะพัทันเตอาตตาคสิอาปะกังนันทิงเกตุมาติงนามาคัมบิลังคิเลกาปลังปุตุโลมาจากินังสุปฏิตังมโหตะกังตตานังหัตวาปิตวาจาอัสสะสิตวาสัพพุตตะเกอาตตากสิปะทันเตนิโคตังมัทุวิปะพลังลัมมะเกสิกาเลจตังสิตาจายังมโนลัมมังอัตสิขิเสปะทันเตนาลิกานามาปะปะตานานาทิจาคณากินังเสจังเกงปุริสายุตันตสะอุตระปุเพนามุจจารินโทนามาโสสโลปุณริเกหิสัญชโนเสตโสขันธิเยหิจโสวนังมีคสังคสันตุวะหาลิตาสัตลังสีโหวามิสเปขีวาวนาสตังวิคาวิยาปุพัลลุเกหิสัญชนาพาโลเกหิโจพยังตตาปินโดสราวะกุณนาวันนาพหุดิจากุจันตามุปกุจันติโอโอโตสัมโพพิเตตุเมขันตวาคิริทุขันนังนาทีนังปภาวานิจัสโสอาดาสะโพการานิการัญจกุดายุตงพุตุโลมาชากินาสุปฏิตังมโหตกังสมัญจจตุรสสัญจสตุงอปติกันติยันตัสสะโอตระโพเพนาปนาสาลังอามาปัญญาปนาสาลังอามาเปตวาโอชาจาริยายาหิอิหทาวนาปเวสนังกันตังนิพิตัง
วันนาประเวทประดับประดาด้วย57พระคาถาก็บังโกมสมเด็จเสด็จโหวาเสกาเลงเกโซโจจาโกนามาพามโนตัสสะเปหะหะลาภลิยานาเมนามิตาปนาตานังตาตาคตาโบจงนาทีอุตกังหาลิยาติจิโยนาปลิปัสสิโสสมาคันตวาโกโตหะลาอามิตาโนนาเตมาตาอามิโตโนนาเตปิตาเยตันจินาสาปะทังโสเอวังทหาลิยังสัตเตงอาหิตังวัตเตยาติงอาหิตังเทวตเตยาติมันตายิงโสระโหคตาเยตังจินาสปะทังโสเอวังทหาลิยังสัตตังทุกตังวัตเตยาติมันตายิงโสละโหคตาเยตังจินาสปะทังโสเอวังทหาลิยังสัตติงปะปะกังวัตเตยาติมันตายิงโสละโหคตาเยตังจินาสปะทังโสเอวังทหาลิยังสัตติงอมานาปังวัตเตยาติมันตายิงโสละโหคตาเยตังจินาสปะทังโสเอวังทหาลิยังสัตติงอมานาปาวะสังวะเสชิเนนะปฏินาสหายตวังวะเสจินาสมันตเตชีวิตาวัลังนาหิโนนาตุยหังกัลยาเนพิตามตาจะโสภเนอันยังภัตตารังวินทันโสเยตังจินาสปะทังโสเอวังทหาลิยังสัตติงตุเยตันเตวังวิญญาอากตังอาคิหุตตังเยตังจินาสปะทังโสเอวังทหาลิยังสัตติสัมมาเนปะมะเนโนนาปะมัจจริยาภลายเนสัตวังโลเกอภิสัสสิศีลาวันเตวังโหสุเตยะตวังวาเสจินาสเอวังทหาลิยังสัตตินาทุขังอหินาตันตนาทุขังสัตติยะหตังตัญจตุขันจติปัญจยังปัสเสชินากังปตินาทิหิตานาทิรติจินเนนะปฏินาสังหาวะเนวาลามิคาคินเนปะกาติปินิเสวิเตอัทยาเวลุบังคันตังอาคิหุตังกัมมันตลงโสปาวิสิภารันรัญญังยาตาอสสติกัมมันตัมปวิตังปะระหะรัญญังโกกานังปริวารยงวิกันหิโสวิปันนาโทโทเรปนัฏฐาอปากเมราชพุทธังนายิสมิอาจิลาอัตยาพุทธดาลัญจวังเกวสติปปเตอาคิจากาลิทุไมโทตถาวิมานาคโตราชพุทธังคเวสันโตภะโกมัจจวิโวทะเกตัสสะตยหานะหัสมิชีวิตังหิตาปมานะอายังหิเตมยาโนโนสโรปัสสติโลหิตังสิโรเตปัจฉิจาวิปัจฉิตวานะหัตยังเจตวาสัพพันตันังปัสสะกุณัญจฉิสามิตุหังมังเสนาภามนาตุยหามังเสนาเมเทนามัทเกนะจะภามนาอาหุติปะคะเหสามิเจตวานังอัตยันตวัตตังเมโสยตังสุหุตังตุยหังมังเสนาภามนานาจตวังราชพุทธสัพพะเลยังพุทเตจันเนสสิอาวโชปะมโนตุโตเจตพุทโธสุโนหิเมตัสสะมะเหตุตังนาหันติเอสัตโมสนันตโนเนจตัสสิวิโยสเปปิตานังทุตมิชติมัตตะอุปลาตัสสะอาจิลาจะขุนิชิลาเยเตสหังปะหิโตรุโตเจตพุทธาสุโนหิเมลาจาพุทธานาเยสเมยาติชานาสิสังสเมปิยสเมปิโยทุโตปุณปตังคาถามิเตอิมันจามาทุโนตุมพังมิคาสาถินจาภามนาตันจเตเทสมาคิสังยาดาสมาติกามโทโจจักปปตังนิทิตังชูโชคอันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้79พระคาถาก็บังกรมสมเด็จเสด็จต่อไปการจุลปนละได้เกิงต่างแล้วเนาะ เอสะเสโลมหาปเมปะปะโตกันธมาตโนยะตะเวสันตโลละจาสหโพเตหิสามาติดาเรนโตบรามณวันนังอาสาตัญจมัสสะจันตัจันจมาวาสีจมาสิติจตวิธามนามาสเตเตนิลาปฏิสันตินานาปรัตระตุมาอุคตาภกุตวานิลาอัญจนาปปตา
ทวัสกนาคติลาสลาปันธนามาลุบาสัมภเวเรนเตวะเตนะสกิปิตาวมานาวาโอปาลิทุมาปาลิยาเยสุสังคิติโยสุยาเลนะจงอาโกกิลาสังฆาสัมปติทุมาตุมังอาบุหายันเตวะขจันตังสขาปตาสมิลิตาลมายันเตวะอาคันตุโมทายันตินิวาสนังยะทาเวสันตโลราชาสังฆาปุเตหิสัมมาติตาเรนโตพระมนาวันนังอาสาตัญจามัสสะจตัญจามาวสิจามาสิติจตเวตันนมัจจติอัมปะกปิตาปนัสสาสาลาจัมปุวิเมธานาลิตากีอามาลกาอาสาตตาปราหิจจารุมติวุขาเจตานิโกตาจักปิตันนามาตุรุกาวิวันติจิงเจปกาตุดมปราปเรวตาภเวยาจามุติกาจามาตุติกามาตุลังอเนลกังตตาสกามาตายาปุญจเลอายันตปุปิตาอัมภาอันเยยติตันติโตวิลาอันเยอามาจปะกาจพิงกาวันนาตตุปยังอติตังหิตาปุริโสอัมบปะกามิกังอันติอามานิเทวปะกาเมวันนาคันนาโสตมาอเทวเมอาจังหิงกโรปฏิปฏิมังเทวานิวะอาวโสนานาวันเนหิโปเพหิกุสาเลหิสุขันธิตายาสาเวสันตโลลาจาตังหาปุติหิสัมมาติตาเรนโตพามานาวันนังอาซาตัญจามาสะจตัญจามาวติจามาเสติจตเวตันนามาสติอิทันจาเมสตุภัตตังมาตุนาปฏิสัญยุตตามาตุปินทิกาจสุขตโยสัตว์ปัตตะนามิเตเตหะวัสัมปะรังโอโตนังหังอิจามิสัมปะรังอิโตปิภะเมกันอหิกัจจปะเมยะถาสุขังอายังเอกปฏิเอติอุจุกัจจติอาสมังอิเสปิอาจุโตตถาปังกันโตราชสีโลทะเลนโตพระมนาวันนังอาสัทัญจามัสสะจตังจมาวสีจมาเสติจตเวทังนามาสติตังตังคันตวะปุจจสุโสเตมะคังปวะคติอิดังสุตวาปามานาวันดุเจตังกัตตาปัทกินาอุตคัจจิโตปะกามิเยนะเสโอจุโตอิสิจุลวันนานิธิตาจุลพลประดับด้วยคาถาพระไตร35พระคาถาก็บังกรมสมเด็จเสด็จอาจันโตโสภะราชวาโจอัตตสะโจสังอิสินทิสวานาตังบัลลันทวาโจสัมโมนิอิสินาสหกติโนโพโตโกสัลลังกติโพโตอนามายังกติอุเจนายาเปทกติมูลาภลาภหูกติตังสามากาสาจักอาเปวาสิลิงสปาวันเนวลามิกาคินิกติหิสานาวิจติคุสลันเทวเมภเมอาดาวเมอนามายังอโตตังสามากาสาจักอาเปวาสิลิงสปาวันเนวลามิกาคินิหิสาเมหันาวิจติภะอุนิวัสุปุคันิอาสเมสัมมาโตมะมะนาพิชานามิอุปนังอาปะทังอามาโนลามังสวะขตันเตมหาภเมอะโทเตอะทุลาขตังอันโตปวิสาพัทันเตปะเทปะกัลยสุสิเตตินตุกานิปิยาลานิมาตุเกกัสสมาลิโยพลานิโคตกะปะเนปุญจปะเมวลังอิดังพิปาพิยาสิตังอาปะตังคิลิกะปลาตโตปิวะมหาปะเมสเจตวังอภิกังคสิปฏิกังหิตังยังทินังสัพพะสะอาคิยังกตังสัญจยตัสสะกัมปุตังเสเวหิวิปวาสิตังตมังหันทัสสะมะคะโตยานิจนาทิสังสมินาภวังเอติปุญญตังสีวิลาจัสสะทัสสะนังมัญเยภวังปัตยติลัญโยบาลิยังปฏิปตังมัญเยกันหาชินังทัสสินจลินทัสสัญจอิจสิอาทวาตโยมัตตาพุเตอรัญญาเนตุมะคะโตนัตสะโภคะเวจันติตันนังตันจะพามนะอาคุตารูปะโหโพโตนะหังยะจิตุมะคะโตสังหุตสมาริยนังสนิบัสสุสตาสุโขอาทิตาปุปโตสีวิลาจาสีวิหิวิปวาสิโตตามหันทัสสะมะคะโตยะทิจนะสีสังสเมเอสะเสโลมหาภเมปะภะโตคันธมาธโนยะทาเวสันตราชาสังฆปุเตหิสัมมาเตทะเลนโตพรามภามาวันนังอาสาทัญจังมัสสะจตังจมาวสีจมาเสเตภูมิพันธิเจกานิมารุตานิวะอุโภอัตเกทัสสะสะโปภะหุโกนาติโยหาริตายุโตอาตาปทาจโมราจาภัสสลาจกุกุปตาจังโกลากุกุตานาคะอัญญมัญญังปโกจิโตอาเดตัสสะกุณาสันติกาลวิกานามเตติชาโมดันติสังหาภาลิยาหิอัญญมัญญังปโกจิโนอาเทตัสสะกุณา
สันติการวิกานามาเตทิจาสเพมัญโจนิโกจันติมุจลิมุภโตสลังเอนยาปัสสถาธิกินังนาคสังวิเศวิตังวนังนาลาลตังหิสัญจนามกาดาลิมิกาเสวิตังอติตัสสมะปะหุกานิวัลโลวัตโกปะหุสลิอัตปาทโกจังโจตตะอนาปโกอายังเอกปนิเอติอุชุขติอัสมังโกติปิปัสสังอาลติตตะปโตนาเวนาติยาตาเวสันตโลดาจาสังหาปุตเตหิสัมมาทิตาเลนโตบรมนาวันนังอาสัตัญจามาสัจตาจามาวาสิจามาเสติจตาเวทานามาสติอุตชิโตปะกามิยะทาเวสันตโลอะหุมหาวันนานิทิตามหาพลประดับด้วย80พระคาถาก็บังโกมโสมเดชเสด็จโอเทหิจาลิปตินาปุรายังวิยาเดสติภามันังวิยาปัสสามินันทิโยมาภิกิลาเลอาหังปิตาปะตาตาปัสสามิโยโสพระมวติสติอริโยวิยาอายติอันตรายโยปิเมอาสาคัญจันเจวันลาเทสภานาหิตายาจโยคินังอันตรายสักกาลิยาอาทิกามันดัญจานันติสพังขันหันติวามาโตสัตยามทานังทัตโตมาสัมนาคิมัตรังอันตรายังปิสากยิลาขจันเยวรัสเดนังตโตกุมาเลอาณายาชาลิงกันหาชินังจุวภามนัสสะอาทาตานังสีวินังลัทธวัฒโนมานุโสอาหูยาโหมังสโลหิตาโภชโนขมาอารัญญมาขมหนังตังตาตายาจติอิเมติทันติอารามาอายังสีตุทักกานาเทยะทัสโสปุเพกินามาตานิอาจหามเสสายังสังเวสนากาเลโกเนทัสติโภชนังกัจจวัจตาทัสิตาอุปโลเจนติทาลกาสายังสังเวสนากาเลอัมมาจาตามิเทธโนอานิสามิสเกปุเตปุตตนังหิปะโททุโขอาเชอัมมาพามานาสาพลังคุเตนามิสจิตังตัทยังอาสิโตจโตนาลาหลังตะเลยโนสุนาจวัตโนปดาลันหันตะเลติพามโนอิติตตะวิลาปิงสุขุมาลามาโตเกติโนกุมาลาปัปปังนิธิตังกุมารบันประดับด้วยพระคาถาได้101พระคาถาก็บังโกมโสมเดชเสด็จเตสังลาลาปิตังโสตวาตโยวลาวันเนมิคาสิโหพยาโคจเทปิจาอิทังวัจนังบาลฟุงมังเฮวโนราชพุทธิสายังอุจโตอากามาเพบามะเกมิโพเคเหติตาวันเนมิคาตายาจาพุเตนะปัสสามิชาลิงกันหาทินังจุโบชะคิเลวามิคิจาปะปะโจกันตัวนามาตะลังทุเลมังปะเตวิโลเกนเตเตปะตาปัสสามิภาลเกมาลิเนปัสสนาจันเตสิบิปุตตะเนอวหายตะโตกันหาชินายาตินิสามิหิลาเพสภามาโยสรายาวะโคยาอาสมาอุปขันจันติยาสมาสุขทุกามาลตาปปชิตาอุโภอภิเสวิปุเตปะเสติจาลิงกันหาชินังจุโภโยตาวามาเจลาภูเตสุมนุเสโสชนาทิปปมานัสสะอัตตะนังสีวินังลัทธวัฒโนเนมิตาเตปาทวิสโตเตติทิวังคโตสัมมันตาวิชุตังอาโคคิลินังวะปฏิสุตาตาสเตอนุโมทันติโอโพนารัฐปปตาอินโทจะพัมมาจะปัจจปติจะสมโมยโมเวสาวโนจะลาสสะเพเทวานุโมทันติตาวติสาสกินทกาอิติมติวลาโหลาลาจะพุทธิยสัติเนเวสันตรัสสะอนุโมทิปุตตะเกตนามุตตมังมาทิปัปปังนิธิตังมัชชีประดับด้วยคาถาว่าได้90พระคาถาก็บังโกมโสมเดชเสด็จตาโตลัตยามิวัสเนสุริยสุขมเนปฏิสโกภามนาวันเนนะปะโตเนสังอาทิสันทกติโนโพโตปุสลังกติโพโตอนามายังกติโวเจยายาเป็นหกติมูลพลาพหูกติดังสามังคัสสาจะอาเปวนามาสิลินสภาวเนวลามิขากินิกติหิงสานาวิจติกุสลันเทวโนพระเมอาโตพระเมอนามายังอาโตโวเจนายาเปมาอาโตมูลพลาพหูอาโตดังสามังคัสสาจะอาเปวสิลินสภาวันเนมาลามิขากินเนหิสาไมหานาวิจติสัตตโนมาเสวะสตังอลันเยชิปิโสกินังอิทังเปโพธิยังปัสสามังพามันนางเทวกินังอันหายาเวลุวังทันดังทาเลนตังอาชินาโกขีปังสวากตันเตมหาพเมอโตเตอตุลาคตัง
อันโดปวิสาพจันเตปานเทปะขาคลายสุเตตินโดกานิปิลยานิมัทุเกกาสมานิโยภาลานิคุตกะปานิพุนเจพเมบลังสัพเพเทวานุโมทันเตโตกะลังหิกะโลติโสตุตังตถามานันโตกะลังกัมมะโกปะตังทิปยาปะขาปะตุภเวยงทัตมิระพลังวะเลหะทะโตเมนะหิเยตถะตานันโนปะเหนยังทัตตังจิตังปัสสะตยังสัตตมิตังวะลังวะเลอิโตวิโมจามานะหังสักขะขมิวิเศษคูตัสสะตังวัจนังสุตวะเทวินโทเฮตตาภรวิตังวัตวะนะมังควะเทวราชสุจัมปติเวสันตเรปรังทัตวาสักขะกะมังอปะกะมิสักกะปะพังนิธิตังสักกะบาลมันประดับด้วยคาถาบันได43บักคาถาก็บังคมโสมเนสเดกาเสตังโมคาภาเทเหมังโบตามาคินานิขังวาจาตาปุปัสสะโอกามุคาปะหังสิตังอุโพสัทธิสาปัจจังคาอุโพสัทธิสลักขณาชาลิสัสสัทธิโสเอโกเอกกันหาชินายตาสิหาวิลาวันิขันตาอุโพสัมปติรูปกาชาตารูปมายาเยวะอิเมติสันติทารกะคุโตโนตวังภรตวะจาอิเมอานิสิตาลเกอาจารธรรมโนปโตกุโตอาคาจันติปมันเนมัยหันติดัรกาเทวตินาวิเตนะสัญจยาอาจาปนารสารติยตุลธรรมิตาลกะกีนาวัจจยเปเยนะสัมมาญเยนะสัทเหโกเตตังทานามาตาคุตะเกตานามุตตมังโยจาจตังปฏิตัสสิโพตานังธารณิริวัสโสเมเวตันตโลราชาโพเตทัสสิวันเนวัสังโยจาคตังคติอาสิสวันตินังวัสสะคโลสมเมเวสันตโรราชาโพเตทัสสิวันเนวัสังทุกตังปัตตะโพโรลัญญาสตินาลคละเมสินามตถาพุตังเมอาคาดาปฏิปะเทนโตปะมานังสหสังฆาหิมังตัตตะปะมนัสสะพิตาอัฏฐาโกลังพละตะกังเปลังสะโนอังหะจาโปสติยันเจวสาอังหะลติวนะมุละพละหาลิยาโอโสเดหิจาทิปะหิทิสาภติปวาติจาชิปมายันตุสันนตาทิสาภวันตุปวันตุจาทินาทิเนมณิจหันยันตุกุตงปาทินามณิจสาเสนามหติอาสิอุยุตาสิวิหาวิหิเนโปภโลกหิสัญจนังปะระโลกหิโจปยันตตาวินโทสระภะโกนันนาวันนาภะโหติจามโกจันตามุปโกจันติอุตุสังปุพิเตตุเมเตขันตาธิกรรมฐานังอโหรตมัจเจเยประเทศตังอุปกันจุญญตาเวสันตโรอาโหมหาราชาปัพพังนิธิตังมหาราชประดับด้วยคาถาประได69พระคาถาก็บังกรมโสมเลสเดมเตสังโสตานิกาโตสังพิโตเวสันตโลกังโหปะปะตังอภิโรหิตวาภิโตเสนาอุติคติอิงกัมมตินิสามิหิติโคโสยะทิโสวันเนอาจานิยะหัตถิยันติทัจจกันเนวัติสเรอิเมโตนาอรัญญมิมิกสังเขมิกสังกันิโลตังกาวะหุนาหิปะลิขิปะโสเพปะเตตวะตาวะเทวิโกอวิโกสัมมานาติปะหิหันติเนสังปะลังวะนังตัทธามายังอดุสกะอรัญเยยะอวดุตกะอามิตังหัตถคตาปัสสะตุภละคตกังอามิตันนาปัสสะหยงอาชิบาอุทกันนาเวตเทวตาวังวิจินเตหิอภิโสติอิโตสิยาตโตเวสันตโลราชาโอโลหิโตนาปะภะตาปริยาปุณณทันโนหินามขีปังสัพพะตังวามานวังเอเตกุมาลานิกิตาจาริคินกันหาชินาจุโพเวสันตระปลาชิกาตยาธิโลทันตาเพระเววันเนเวสันตรัญจามติสเพระถาสมาคตาภามานาสัทนังทัตตาพุตตมาภยิอาสกจินุตตะกุสลังกจิตตะอนามยังกจินุตตะเมมาโตจักขุนาปลิหายันติกุสลังเจวะเมพุตตะอโตพุตตะอนามยังอโทจาพุตตะเตมาโตจักขุนาปลิหายันติกจิอโรกังโยกันเตกจิวังหติวังหันังกจิผีโตจนะปโดกจิโพธินาจิตติอาโถอาโดกยังโยคัมเมอาโถวังหติวังหันังอโหปิโตจนะปโน
อาโถบุเทนะจิตติอิเจวังมันตยันตนังมัตตานิสังฆติสัตตราชพุทธิกิริตวะเลปาติกาอนุปหานาตัญจติสวนาอายติมาตรัมพุทธคิตินิเวสันตโรมัติจสิโรสาปฏิสุยสหามิวัตยิมัติอหันหิเตอเยปฏิวันนามิเตหุสามัติจพุทธกาติสาธุระโตสติมากตากันนันตาอภิตาปินโสปัจจปะลาวมัตตลัมมะเทจาพุทธเกติสาธุระโตสติมากเตวารุณิวะเปเวทินติธนาทักธนาธราภิสิญญาสมาคตันนังมหาโกโสอาจายตาปปตาสนาทิสงมะเออากัมปิตาหงวติตารัมปวัตเตนโตเตโพปวัสสิทิตาวเตตาเวสันตโรราชาตาวังโนสิเอตโรราชาราชังกาเลทโนโอโภชาคติยะปัปพังนิธิตังจักรพรรดิประดับด้วยพระคาถาได้36พระคาถาประบังโคมโสมเลสเดชมาถึงการสุดท้ายละเนี่ยธรรมเมนาลาชังกาเลนตังลัทธาปภาจเจตมาตวันจะชนะปทาเทวันเนคามาจะสมาคตาโดกตันหิโนปุตตาภูหานาจังกตังมายายงหังสีพินังวัจนาปภาเจสิงอตุสกังเยนะขินาจีวันเนนะปิโตโตขังอตุปะเหมาตุยาปะคินิยาปิอภิปะเตหิอัตโนนะหานากาโลมหาราชาละโชจันลังปวะหายะตะโตเวสันตโลราชาละโชจันลังปวะหายะละโชจันลังปวะเหตวาสังฆังวันนางอัฏฐาลยิสีสันหโตสุจิวัฏโธสัพพะปรณภูสิโตปัจจยังนาคามารุหะคคีพติปรันตปังตโตสัทธิสหัสนิโยติโนจารุตัสสนาสหจตาปริกาลินสุนันทยันตาลาทาภิสัมตโตมาเดปินะหาเปตงสีพิกัญญาสมาคตาวิสันตโลตังปะเลโตชลิกันหาชนาโตโบวะโตปิตังมหาราชาสัญชโยอภิลักขตุอิทันจัปปัจจยังลัทธาโอเพกินเลสมัตตโนอานันทิยังอาจาริงสุลมานิเยคิลิขับพระเชอิทันจัปปัจจยังลัทธาปุเพกิเลสมัตตโนอานันทจิตาสุมนาปุเพสังฆวะปุเตสังฆมาลักขณะอิทันจะปัจจยังลัตตาปุเพคิเลสมัตตโนอนันทจิตาปฏิตาสหปุเตหิลักขณะเอกปฏิปุเรอสินิจังทันติละสานิเนอิติเมเมตังวตังอเสตุมังกมาปิโพตกาตังเมวตังสมิทัจจตุมเหสังฆมาปุตกามาโตจัมปิตังปะเลนโตปิตังปิโตจัมเปจปุตกาปะโทปิตังมหาราชาสัญชโยอภิลักขโตยังกินจิกตังปุญญังไมหังเจวะปิตุจัตเตสเพนะเตนะกุสเลนะอัจฉโลตวังอะมะโลภาวะกะภาสิกัญจโกสยังโคมะโกตุมปรานิจาสสุสุนันหยาปะเหเสเยหิมัติอโสเวหะตะโตโคมันจักกายุจังกายุลังคีวยังรัตนามยังสัสุสุนันหายะปาเหสิเกหิมัติอโสภทะตะโตโคมันจักกายุลังอังคังอังคะทังมณีเมฆลังสัสุสุนันหายะปาเหสิเยหิมัติอโสภทะอุณตังมุขบุลลัญจานานารัตเตจมานิเยสัสุสุนันหายะปะเหสิยาหิมัติอโสภาอุคตะกังคิกัมมะกังเมกรัมปฏิปตุกังสัสุสุนันหายะปะเยเสยเทมัติอโสปตาสุตัญจสุตวัจัญจอุปนิจยเสยสิอโสปตาราชพุทธิเทวกัญญาปนันตเนสีสันหาสุวัจิตตาสัพพะปรณภูสิตาอโสปตาราชพุทธิตาวติงสาวะอาจารากตลีวะวัตชุปิตาชตาจิตตระจิตรตาวเนทันตารณาสัมปันนาราชพุทเถอโสปตาสกุณิมานุลิลาวาชาตาจิตปตาปตินิกาตนาปกิมบพิราชพุทเถอโสปตาสัจจนากามเนสงนาเทวตังบะกุญจลังสติมกังสระกามาอิสรันตังอุรุหวังสามเทนาคามารุหินาเทวุตันตังกุญจลังสติมกังสระกามามอิสหันตังอุโลหะวังสัพพัมหิตังอลัญญามหิยาวันเตธามิคาโหเวสันตรัสเตเชนานามัญญาวิเหยโยสัพหิตังอรัญญังยาวันเตทะทิจาโหอิเตบุตตาปกาลินาก็มีด้วยภาคดังกล่าวมาลี
และนาสหัสสะคาถานิธิตาขียาอันก้าวแก้ยังคาถาปันในเวทสันดรจะทุกถึง13 การนับตั้งแต่ทัศพรเป็นเก้าจนลอดถึงปลายนครกันก็บังโกมสมเด็จสาเดช สาธุสาธุสาธุจบไปแล้วกถาปันพระมหานารากรสำนักพระศรีหลวงวัดพระศรีวรมหาวิหารกถาปันนี่ต้องเทศมวยเพราะเป็นพระคาถาล้วนๆนะครับถ้าเทศชำนองใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงปลาย3 ชั่วโมงนะครับ13 พระคาถา100,000 พระคาถา13 การบรมวลเรียบร้อยเอาศรัทธาบ้านเฮาวัดโลกโมลีอยู่ทางหน้าลูกหมดเลยเจิญครับขึ้นไปเลยถวายบูชากันเทศบูชากันธรรมช่วยกันนะครับวันนี้บ้านเฮารวมหมู่ช่วยกันตั้งใจศรัทธาที่อยู่บ้านสดับรับฟังขึ้น104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินนะครับชมการถ่ายทอดก็พนมมือขึ้นตั้งโสตาประสาทตั้งใจสาธุสาธุสาธุบัดนี้ไปทุกท่านใดมีน้ำยาตั้งใจทวงตั้งใจนะบัดนี้กราบนิมนต์ครับโอ้นักแก่เนาะ อันนี้ยังย่อห้องนะพรุ่งนี้ฉบับเต็ม13 การ13 ชั่วโมงนะวันพุธนะบำเพ็ญวิริยะบารมีวันนี้ฟังเอาอานิสงส์ฟังเอาอานิสงส์นะต่อไปก็ตั้งใจญาติน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลตั้งใจรับพรเป็นลำดับสืบไปยะถาวะเลวังหาภุลาปะเลปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปาทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโหปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาแม่นว่ากรรมกรรมหาธนาของเจ้ามูลศรัทธามีโดยประการสันใดก็ดีขอปันอุดมสมสละพุทธิไปจุยังจุประการจงเจริญไปด้วยจตุรพิตพรใจตั้งสี่มีพระการว่าอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกอย่างทุกประการขอให้ได้ปั้มเป่งบุญญาบารมีขอให้ได้กินได้ตานเหมือนดังพระเวสสันดรนี่แหละนาบัดเต้าแต่นั้นขอให้ได้มีลาภสักการโยธาบรรดาศักดิ์แม่นปรารถนาสิ่งใดก็ดีขอให้ได้สมปรารถนาไปจุยังจุประการนั้นจงจะมีใจยะตุภวังใจยะมังกลังใจยะโสธีภาวันตุโวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภาวะตวันตารโยสุขีติขายุโขภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมะวัฏฐันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุวันตามีพันเตสัมปังอาปะลาทังกามันทามีพันเตมยากาตาปุญญังสามินาอนุโมติตามพังสามินากาตังปุญญังไม่ห่างตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิสลีทีคายุโกโหตุอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุคณะศรัทธาลำดับสุดท้ายการทวนเสียอานิสงส์พระเวสสันดรจะได้กราบอาราธนาท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าว่าพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารอานิสงส์ว่ายังใดพ่องนะครับการฟังพระเวสสันดรนึกซึ่งเพิ่นว่าไว้ว่าเมื่อตายจากโลกนี้
จะได้ไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าหลังจากพระศรีอริยเมตไตรมาเป็นพระพุทธเจ้าจะได้มาเกิดมาฟังธรรมและบ่ต้องปีกมาเกิดแถมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาท่านใดที่เดินทางเข้าสู่วัดโลกโมลีอยู่ตั้งลุ่มขึ้นมาฟังธรรมพูดสุดท้ายอานิสงส์พระเวสสันดรตั้งใจเข้ามานั่งบนเก้าอี้ได้เลยเข้ามานั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะครับฟังจบไม่จบไม่เป็นไรเอาอานิสงส์สักกำหนึ่งนะครับแล้วท่านใดจะบูชากันเทพตามนักกษัตริย์ราศีปีเกิดปัจจัยนี้ปักด้านหน้าได้เลยนะครับบูชาท่านเกิดปีไหนนะครับเช่นทศพรเกิดปีชวดหิมพานต์เกิดปีฉลูทานตการเกิดปีเสือวรรณประเวศเกิดปีเถาะชูโชคเกิดปีมะลงงูใหญ่จุลพลงูน้อยมหาโปนมะเมียกุมารบันมะเมมะซีวอกสักกบาลละกาไกมหาราชคนเกิดปีจอจักรศาสตร์คนเกิดปีกุลกุลนี่ได้สองอย่างกุลหมูกับกุลช้างกุลชรแปลว่าช้างหรือท่านใดจำปีเกิดไม่ได้เอาชักกษัตริย์การสุดท้ายนะครับไปปักปัจจัยก็ได้เลยนะครับแล้วแต่ท่านใดขึ้นมาแล้วเรียนเชิญนั่งที่เก้าอี้ก่อนนะครับปักปัจจัยเรียบร้อยก็นั่งเก้าอี้แล้วเราฟังธรรมสักช่วงหนึ่งพระคุณเจ้าขึ้นนะโมเรียบร้อยท่านก็ลงไปค่ะท่านใดจะลงไปข้างล่างไปกราบแขวนโคมบูชาโคมที่ลานพระธาตุก็ไปบูชาได้นะครับท่านใดจะไปบูชาประทีปมาจุดรอบวิหารก็ไปบูชาได้จุดขณะที่ฟังธรรมอานิสงส์เกิดนะครับเปิ้นว่าเวลาเราตายไปแสงสว่างอันเนี้ยจะนำพาชีวิตไปสู่ภพภูมิที่ดีๆนะครับด้วยความเชื่อมาตั้งแต่ขั้นโบราณกาลนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับสุดท้ายแล้วอานิสงส์พระเวสสันดรวันนี้ได้รับเมตตาธรรมท่านเจ้าคุณน้อยประสิทธิวชิรานุกูลนะครับเมตตาขึ้นสู่ธรรมาสจะได้แสดงพระธรรมเทศนาการผูกพ้นสี่วันนี้เราวันพรุ่งนี้เช้าเริ่มเวลา7 โมงเช้านะครับฟังธรรมทศพร1เป็นการที่1เลยและสุดท้ายอานิสงส์จุดถางประทีปเวลาประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มประมาณเราจุดถางประทีปเพื่อความเป็นมาประวัติอย่างไรวันพรุ่งนี้ก็จะเล่าให้สู่ฟังเป็นลำดาไปนะครับพวกนั้นช่วยกันพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านบริสุทธิ์ทุกท่านนะครับแล้วก็ขออนุญาตเมื่อกี้เห็นรถ2 คันรถยนต์จอดอยู่หลังวิหารนะครับเดี๋ยวรถเข้ามาแล้วมันเลี้ยวออกไม่ได้นะครับรถโตโยต้ากรุงเทพ3ขอไข่ชอช้าง2370 2370ย้ายรถด่วนจอดอยู่หลังวิหารรถเลขทะเบียนนิสสันนะครับขอไข่ทอทง5807เชียงใหม่ย้ายรถเลยนะครับเพราะท่านมากีดขวางจราจรรถเข้ามาในวัดจะเลี้ยวออกไม่ได้หรือบางทีเลี้ยวแล้วมันไม่พ้นจะเกิดอุบัติเหตุชนกันได้เพราะฉะนั้นขออนุญาตรถ2 คันจอดอยู่หลังวิหารย้ายรถด่วนเลยครับผมตอนนี้ท่านเจ้าคุณน้อยเมตตาจะขึ้นสู่ท่านเจ้าคุณน้อยเมตตาจะขึ้นสู่ธรรมาสมาดเงินธรรมาสทองธรรมาสแก้วอารามวัดโลกโมลีหัวเมืองเดชเมืองเชียงใหม่ด้วยเมตตาธรรมปารมีนะครับสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิตถาคโตสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพะกัมมะประสิทธิสัพพะสิทธิประสิทธิเมสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตสาธุลำดับนี้ไปเอาแม่ทั้งหลายวัดโลกโมลีวันเนี้ยเป๋าไผ่ละเรียนเชิญแม่ทุกท่านช่วยกันจุดเทียนซองธรรมเลยแม่ช่วยกันนะครับที่อยู่ในซุ้มช่วยกันจุดเทียนซองธรรมเลยครับผมช่วยกันเนี่ย4 คน 5 คนเนี่ยช่วยกันเรียนเชิญเลยช่วยกันกำช่วยกันจุดเทียนซองธรรมที่กัลยานางามในเบื้องต้นคือศีลมัชเชกัลยานางามในท่ามกลางสมาธิปริโยสานกัลยานางามในที่สุดคือปัญญาบัดนี้ได้จุดเทียนซองธรรมขึ้น
จะได้เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตแสงสว่างส่องธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนมเทวาฮับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมื่นโลกธาตุจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันสิ่งสถิตดูแลอารามวัดโลกโบรีแห่งนี้เสื้อวัดเสื้อบ้านลูกขาเทวดาอากาศเทวดาอินพรหมยมยักษ์คุณหนักน้ำณกาลบัดนี้สืบไปทุกท่านพนมมือขึ้นตั้งโสตาประสาทตั้งใจณบัดนี้ครับมาผมเลยตนเป็นใหญ่ในฝากความต้านไว้หน้าสู่โลกที่มากาตามอัญชุลีขาไว้เดพระมหาแก่นภัยยอดใหญ่ยานอันว่าสัตว์ในโลกสงสารไตอบรมกุศลไว้หากยังมีบัดนี้สันหาอันจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงอารามวัดโลกโมลีตตินีขอกรมกามท่านเจ้าคุณสิทธิวชิรานุกูลดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวันพระบรมธาตุโดยสุเทพขึ้นนั่งธรรมแก้วโปรดแสดงธรรมผู้วิเศษชื่ออานิสงส์พระเวสสันดรโปรดผู้ข้าต่างหลายอันนั่งท่าคอยฟังธรรมังอาลาธนังกาโลมังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุขมังกานาปันเดตาอันเลยาเมนตายังปันเสตงเวสันอาลาจากาตังสุอันสุนดันดาเยนจาสุขกามันตัมมังจาเลตวันเตปุญเยนาโลเกรัตันเตสัมทโวโดลาสัมโพเลสาตั้งหลายตั้งยิ่งใจมวลโมอันพร้อมนาโยฟังธรรมจุงดาจำมาจีดอยยังจาดกซอยเดิมอ่อนชื่อมหาเวสสันดรกันบ่เศร้าอันอาจารย์เจ้าเตไทยหากสังขยานาไว้เมินนานนำมาจากมุขตะวันกรรมมีตนวาเยจนาดังนี้อันว่าคนตั้งหลายน้อยใหญ่มีใจมักไฟกุศลเพื่อหือได้สุขแก่ตนนาไปนาได้หันพระเจ้าฟ้าชื่ออริยเมตตาจงแป่งใจใส่แผ่กว้างตกแต่งห่างเครื่องปูจาแล้วฟังธรรมเทศนากันพิเศษชื่อว่ามหาเวสสันตละลาจารย์ด้วยใจคบย้ำบ่ขาดยินดีดังพระมุนีเป็นเจ้าได้เทศนาเล่าว่าคนฟุ้งได้มีใจใสสะอาดได้ฟังธรรมมหาเวสสันตลาดแต่ก้าวทลาบต่อเตาวลอดไปกันจุติตายเจียนจากลาละพรากเมืองคนจากได้เอาตนไปเกิดในห้องฟ้าเลิศเตาวันติงสา
คือได้ไก่กล้ามาเกิดเนากำเนิดเมืองคนสามปฏิตนมีจุสิ่งเป็นสุขยิ่งกว่าคนตั้งหลายและนาจสาวาลันนากันตังลำพิตวาเยปูเจนติเยชนาอันว่าคนตั้งหลายฝูงใดใดปูจาเอากันตาสะปอนใสดังอันพละบุญนั้นพาเสดปาเหือเกิดนาโภคาพ้นจากภัยยาจุสิ่งใดสุขลำยิ่งบ่ขาดในภาษาเลิศแล้วอันผาดับโดยแก้วเจ็ดประการมีสัมปันติตานามากกวางตั้งจังมางัวควายมีค่ายิ่งใจช่วยใจสุขบานไข้ขึ้นบานนั่งคุณเศร้าวันเจ้าฟ้าปันนาแก่นางฟ้านอลาภูสดีปาลามีลำเลิศใดลงมาเกิดเมืองคนพรบันดล10 สิ่งก็ได้ปาเสดยิ่งดังผาตนาและนานหิมมาวันตังลำพิตวาเยปุญเชนติตันว่าคนตั้งหลายฝูงใดมีใจใสผ่องแผ้วผู้จาดำดวงเลิศแล้วชื่อหิมมาปานมีอานิสงส์เจียงคันวิเศษพลาอานิสงส์เตศมีลายจากงานใดสุขสบายหลายแหล่เงินคำแผ่มากเต้าไหลหลังเขาตั้งวันและนานตานากันนาดาวิตวาปูเจนตีกันว่าคนยิ่งใจฝูงใดหนุ่มเทาปูจาธรรมะเจ้าชื่อตานนากันพลาบุญตานเลิศแล้วจักมีปาลิวานแก้วมิตรสหายข้าหญิงใจอ่านลอยมีวันนาซอยผิวงามมีสัมปติลำมั่งเต่าทุกคำเจ้าเจยบานเหตุใดตานาธรรมตานาขันนั้นแลนาวะนับปาเวสานังลพิตวาปูเจนเตอันนาว่าคนตั้งหลายฝูงใดใดปูจาธรรมดวงวิเศษชื่อวันนาปเวทดวงงามจากมีปัญญาไหลลามมาอาจกาเสวยจะเป็นเจ้าฟ้าจุมโปจุมศัตรูบ่อไก่มีสัมปติบ่อไล่ถมนาฟุงเทวดาอยู่เฝ้าเหตุใดปูจาธรรมพระเจ้าชื่อว่าวันนาปเวทนั้นแลนานจูจากาปัมปังลำบินตวาเยปุญเจติอันว่าคนตั้งหลายฝูงใดมีใจใสบ่เศร้าใดปูจาธรรมพระเจ้าชื่อวานจูจกกันเลิศพลาบุญเกิดลวงลายพานทันนาใหม่ฟักไฟยังของน้อยใหญ่มวลมีจักสมฤทธิบอกแก้วมีลูกแก้วพุทธาตั้งภาลิยาอ่อนน้อยสอนอยู่ถ้อยฟังกรรมสามิกายำหักขอดยังเจ้ายอดน้อยภาลิยาดังนางมีตาตานอนเนากับพรามาเท่าภูมิใสนั้นแลนาน
จุลาวันดังลามเบตวาเยปุญเจติอันนาว่าคนหญิงใจฟุงได้มีศรัทธาใสบ่อเศร้าปู่จ้าดำบรรเจ้าชื่อจุลปนเป็นมงคลพระเสริฐป่าเกิดใจบานเหตุส่วนอุทยานป่าไม้ตั้งสาบกขลานีใหญ่งาพันดับนาดีไหลแลกินคันดาแพ่ไหลลำอันดีสงงามบ่อน้อยป่าการก็กูน้อยมันภัยสัมปติไหลหลังลาวอายุมากเต้านำหนาเหตุใดปูจาจุลปนนั้นแลนานมหาวันดังลำเพตวาจุนอาปูเจนตีอันนาว่าคนหญิงใจฟุงได้หนุ่มเทาได้ปูจาทำบานเจ้าดวงใสชื่อมหาปนใจผ่องแผ้วก็หักเลิศแล้วจุปการจากได้เจยบ้านบ่ขาดสัมปติอาจเนืองนองจากขนิ่งของอันใดก็สมมาโนไมไฟอ้างเหตุใดสั่งและปุจาธรรมพุทธามหาปนนั้นแลนานกุมาลาปะปังลามเพนตัวปูเจนตีอันนาคนหญิงใจน้อยใหญ่มีใจไฟใส่ศรัทธาได้มาปูจากรมเก่ายังธรรมกันนี่เล่าชื่อว่ากุมาลบาลอานิสงส์ปันมีมากบุญเกิดจากกองวัดนาอันใดปฏิบัติตัวตามจักมีสัมปติลามมากกว่าเป็นเจ้าจ้างภาพจุมปูคนจักมาจูอยู่ไกลนบน้อมไว้ขาบสมปานอาณาคารตาการไปนาจักได้หันเจ้าฟ้าชื่ออริยเมตไตรเหตุนาใดปูจาธรรมกันใสวิเศษเจือกุมารลบันฟังนาเทศนานั้นแลนานมาติปาปังลาเมนตวาปูเจนตีอันนาว่าคนตั้งหลายฝูงใดหนุ่มเทาได้ปูชาทำกันนี่เล่าชื่อมาทีอานิสงส์มีอันโกฏนาบุญนักโสดโสตราสัมมาปฏิมีมาหลายหลักอายุหากยืนยาววันนาเขาภายผ่องปัญญาส่องเล็งหานหัวเจออันโลกใดบ่หอนใดเครื่องขี่ลูกเต่ามีใดเปิ้งต่อเต้าถึงละจานเหตุนาใดปูจากันมาตีเลนาสักกะปับปังละพิตวาปูเจนตีอันว่าบุคลาปูได้ในปูจายังสักกะบันใสวิเศษแม่นนาจักอยู่เขตแดนใดคนนาไกลคนไก่หักขอดเทวดาสอดหักษามีสินเนหาไหลแลปากาจาแก่คนใดเขาย่อมมีใจไฟห้อยอยู่จื้นจ้อยสวัสดีเขาว่าของมีหลายหลากบ่ตกยากตกพันเหตุใดสังและตานกลมเก่า
ธรรมะให้เจ้าชื่อสักกะบันนั้นแลนาามหาลาจาบัมปังลำเบตัวปูนเจนตีกันว่าคนใดได้ปูจากันมหาลาชอานิสงส์อาจนำนาเพียงจากปาหือใดของเครื่องใจตนนาโลกของบริโภคจุปการเสนาหันสีเหล่ายาสามากเหล่าไหลมาดังผาตนาไว้ว่าเหตุว่าใดปูจามหาลาจากันพาเสดนั้นแลนาสักขติญาปะปังละเบตวาปูเจนติมนุสาเยจันนาอันว่าคนฝูงใดใดผู้จายังทำกันสักกติอานิสงส์พริมีมากหมู่เขาเสกหักแข่งขามมาให้บ่อน้ำแหน่งนิบจากได้หีบเสวยสุขหาความทุกข์บ่ได้สัมพันติมบ่ไหลทมนาเหตุใดปูจากันสักกตินั่นแลนานารากันตังลาบิตวาปูเจนติสาวนันว่าบุคคลายิ่งใจฝุ่งใดก็ดีศรัทธามีผ่องแผ้วใดปูจาแล้วยังกันนครกันพาลาบุญตันพาเสดนานนิสงเกิดลวงลายแม่นคันนิ่งหมายใครใดยังของโลกไตอันใดบ่มีไรไก่จากธรรมย่อมสมกรรมมักไฟจากได้เป็นใหญ่ในโลกาเป็นพญาเจ้าฟ้ายศอาจกล้าลือเหลืองสมบัติเนืองหลายหลากคนใหญ่น้อยหากปูจามีอายุสามารถเต่าร้อยเศร้าขวบเข้าเป็นหมายมีค่ายิ่งใจช่วยใจป้าหือใดสวัสดีเหตุศรัทธามีบ่ขาดปูจาธรรมมหาจาติเดิมอ่อนชื่อกันละครสุดซอยบุญบ่น้อยแลนาปูจาปาเกเตจายันติทุกการติเตนะปุญญาสะปาเกอันว่าสังฆายนาจันแก่ก่อนนาเจ้าเมียมหอนเมินมาได้เทศนาเก่าไว้ว่าคนน้อยใหญ่ฟุงได้มีใจใสสะอาดละเว้นขาดปาปกรรมใดปูจาทำกันวิเศษชื่อว่าธรรมมหาเวสสันตละนิลาวผู้นั้นจักได้เป็นเจ้าคนมีลีปนหลายหลากมีอานุภาพมากเหลือหลายมีจังมาใหญ่เหลือแหล่ตั้งของแห่นันตะเพลีเก้าปันลูกมีอันใดเปียนาว่าเปียวหาดมีบ่หลายลายลำมีเนื้อตนงามลำเลิศสัมปติเกิดลวงลายแหลมเงินแหลมคำมาออกยายลายแหลมีจุแง่บุรีเข้าสารมีลายหลักเขาเปลือกมากเต็มสางบ่บกบังสักเตื้อบ้านเมืองเลือเลืองไหลยะทาแลมีกาลาเมื่อใดดังอ่าน
ตถาในกาลายามนั้นเล่าอันว่าพระอริยเจ้าตนพระเสริฐจากลงมาเกิดในโลกลาสมปานนากาตาลัทธญานำสัตว์นาตามวลหมู่ใดเข้าสู่เนลปานมันเธอตันบอกขาดมีศีลสะอาดหักษามันนาภาวานาจะใจจักป่าหืนใดสุขีสวัสดีข้ามเจ้าใดหันนานอนาวเจ้าว่าชื่ออาลิญาเมตไตหืนใดกายภัยมานลอดนิพพานเวียงแก้วเลนาเตสนาปาลิโยสาเนสาธิกาธรรมเตสนาโสตาปันติปาลาตินเนปาปุณณิงสุปาทุนจานานายาเมื่อแล้วธรรมเทศนาอันพระพุทธเจ้าหากได้เทศนาอันว่าคนตั้งหลายมวลหมู่ก่อนใดถึงยังโสตาสกิตกาอรหันตานานากันตานตาการมาตามบุญสมปานแห่งตนอันใดกตาที่การมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลมหาเวสสันตลาอานิสังสะกถากิญญาอันเทศนายังอานิสงส์มหาเวสสันตลาก็บังคมทรงเลสเดชสาธุสาธุสาธุบัดนี้แสดงธรรมอานิสงส์พระเวสสันดรชาดกอันเจ้าคุณน้อยวัดพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพเทศนาบรมเรียบร้อยก่อนที่จะประชาสัมพันธ์กราบถวายบูชากันเทศขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับรถยนต์ขอไข่นอนหนู6504ขอไข่นอนหนู6504แล้วก็เลขทะเบียนขอไข่คอควาย295352ขอไข่คอควาย2952จอดอยู่ข้างวิหารย้ายรถด่วนเลยนะครับเดี๋ยวทางวัดเขาจะจุดพลุนะครับจะเกรงว่าจะโดนรถท่านขอความกรุณานะครับย้ายรถเลยนะครับบัดนี้พ่อแม่ศรัทธาทุกท่านช่วยกันนะครับศรัทธาวัดโลกบุรีลุกหมดเลยทั้งหมดเลยบนวิหารเอาช่วยกันประถวายบูชากันเทศกันธรรมก่อนนะครับช่วยกันศรัทธาที่อยู่บ้านก็ตั้งใจเน้อคุณรักษาฟังธรรมปฏิเทศนาอานิสงส์พระเวสสันดรชาดกบุญใดกุศลใดก็ขอให้เกิดกับคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเอาปีกมาฮับปอนหยาดน้ำไหมตาลอุทิศะบุญละกุศลกราบนิมนต์ครับเจริญพรท่านสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมเทศนาวันนี้วัดโลกโมลีได้จัดประเพณีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกด้วยวันนี้นั่นเป็นวัน14ค่ำจึงได้เทศธรรมซึ่งเป็นธรรมอานิสงส์ประกอบในเนื้อธรรมของเวสสันดรชาดกทั้ง13กันคือวันนี้ได้เทศตั้งแต่มาลัยเก้ามาลัยปลายและก็คาถาปันอันเป็นพระคาถาที่ปรากฏอยู่ในธรรมเวสสันดรชาดกตั้งแต่กันตัสปรกิมปานตันกันวรรณประเวทไปตามลำดับอันนั้นเรียกว่าพระคาถาซึ่งเป็นภาษาบาลีลำดับ
จบไปพันพระคาถาเพราะว่าใน13กันนั่นประกอบด้วยพระคาถา1ปันพระคาถาปันพระคาถานี่เป็นพระอานิสงส์ส่งเสริมเพื่อท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายได้ถึงซึ่งกระแสแห่งพระนิพพานกล่าวคือเป็นทางที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นในที่สุดในเบื้องต้นเป็นการได้ฟังธรรมที่เป็นภาษาบาลีแล้วอานิสงส์เวสสันตละหรือว่าอานิสงส์เวสสันดรดังที่อาตมาภาพได้เทศผ่านไปนั้นก็เป็นส่วนของภาษาไทยที่ชี้แจงให้ญาติโยมว่าได้ฟังกันตสปรจะได้มีพละอานิสงส์อย่างใดกันหิมปานตันนกันจนถึงกันสุดท้ายนครกันรวมบรมวลแล้ว13กันนั้นจะเป็นผู้ที่ได้เข้าสู่สวรรค์จันทร์ฟ้าหรือว่าเป็นผู้ปิดอบายโดยประการทั้งปวงประการหนึ่งอันนี้เรียกว่าอานิสงส์ของการจะได้ฟังธรรมในลำดับของวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เจ้า7 โมงเป็นต้นไปจนแล้วเสร็จ13กันก่อนหน้าจะประมาณสัก2 ทุ่มปลายได้นะ13กันนี่อยู่ประมาณกันละ1 ชั่วโมงโดยประมาณก็เชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีโอกาสมีเวลาก็มาฟังมาบูชาธรรมประจำปีเกิดของตัวเก่าของแต่ละคนแต่ละท่านตั้งแต่ทศพรหิมปานตันกันวรรณประเวศคือเกิดตั้งแต่ปีหนูปีวัวปีเสือปีกระต่ายต่างๆไปตามลำดับตามที่แต่ละคนแต่ละท่านจะมีโอกาสมีเวลาก็ขอเจริญพรในค่ำคืนนี้ขออานุภาพแห่งกุศลบุญตาลอันญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจกันนั่งฟังพระธรรมเทศนาบรมวลท่วนไป4ผูกในวันนี้เป็นธรรมประกอบอานิสงส์เวสสันตละเป็นที่สุดขออนุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาของญาติโยมทั้งหลายคือเป็นภรวะปัจจัยส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายได้ถึงธรรมวิเศษขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีโสตาสกิตกาอนาคาอรหันตาเป็นที่สุดดังที่ปรากฏในธรรมเทศนามีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกันทุกคนทุกท่านคือได้มีทีคาอายุมั่นจำยาวกึดฮิก็มาฮือหาก็ได้ขอทุกท่านได้เจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้ง4ประการโดยยิ่งขึ้นไปคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารคุณสารสมบัติโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเถิดยะถาวาลิวาหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังหะลังสาธุสาธุสาธุอิตังตานากามังนิปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิ
ตังศีลกรรมังปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากรรมังนิปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังยังกินจิงกุศลังกาตัมพังกัมมังสัพเพยิอาเมยิกาตังปุญญังอนุโมตันตุสุนันตุโอนโตเยเทวาอาสามิงธาเนอันติกันตานิกายโยกาสันตาโอนตุสัมภะตานังสุขีอาตานังปาลิหาลันตุมาตาปินตาสุขีตาโอนตุทุกขาภามุนจันตุสัมเปยันตากะกิตาโอนตุทุกขาภามุนจันตุสัมเปยันตังกาสุขีตาโอนตุทุกขาภามุนจันตุสัมเปปิสาสัมเปกาสัมเปเปตาสุขีตาโอนตุทุกขาภามุนจันตุสัมเปนาคันตาสุขีตาโอนตุทุกขาสัมเปเทวาสุขีตาโอนตุทุกขาภามุนจันตุสัพเพอาจาริอุปัชฌายาสุขีตาโอนตุทุกขามุนจันตุสัพพะสัพพะตินาสามิฉันตุโววันตามิพุทธังสัมภังมิโตสังฆามันธามิพันติวันตามิธัมมังสัมภังมิโตสังมาธามิพันติวันตามิสังฆังสัมภังมิโตสังฆามันธามิพันติวันตามิคารุปัชฌาจาริเยสัพพังมิโตสังฆามันธามิพันติวันตามิมาทานาสัมภังมิโตสังฆามันธามิพันติวันตามิอารามิปันทาสีมายังปังเมโตสังฆามันธามิพันติวันตามิเจติยังสัพพังสัพพันธานิสุปันติติตาสลีลาธาตุอาโปธิพุทธาโลปังสักกาลังสัตตนาคะโลเกเตวะโลเกบามาโลเกชัมโพธิเปลังกาเปสาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอาราหันสาธาตุโยเจติยังกันตาโกติงจาตุลาสิติสาเสธามาเตสาปะสังปาตาเจติยังอาหังวันธามีสัมพันธ์สุกราบหนึ่งกราบสองกราบสามทุกท่านบินหน้าไปตามพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณประสิทธิวชิรานุกูลจะได้ขอขมาด้วยกายวาจาใจเบื้องเป็นบาปเป็นกรรมหน้าบัดนี้วันตามีพันเตสัมมาปาราราทางคามาธามีพันเตเมยากาตังปุญญาสามินาโนโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมตามิธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุพ่อแม่พี่น้องศรัทธาทุกท่านผู้ปากันพุ่งเจ้ากันพ้น1ทศพร7 โมงนะครับ7 นาฬิกาเป็นต้นไปและสุดซอยอันนี้ส่งทางประทีปประมาณ20 ทุ่มครึ่งเป็นลำดับไปค่ำคืนนี้ขอมีความสุขมีความเจริญกลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสวัสดีวันลอยกระทงสวัสดีครับ